สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเกมเมอร์แอนด์เทรดเดอร์นะครับก็อยู่กับผมในเกม Don't Starve ผมนะครับจะมีโปรเจกต์มาเอาชีวิตรอดในเกมนี้นะครับเป็นเวลา100วันซึ่งในเกมนี้นะครับก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นกันอย่างมากมายนะครับแต่ผมนะครับจะมาเลือกเล่นที่ตัวละครนี้เลยน้องเวบเบอร์นั่นเองนะครับผมตัวน้องเวบเบอร์นะครับก็จะมีค่าพลังชีวิตกับค่ากระเพาะอาหารอยู่ที่175เท่ากันเลยแล้วก็มีค่าสติปัญญาอยู่ที่100หน่วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่บอบบางพอสมควรเลยซึ่งข้อดีของตัวน้องเวบเบอร์นะครับนั่นก็คือสามารถเป็นเพื่อนกับเหล่าแมงมุมได้นั่นเองนะครับผมส่วนข้อเสียก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับค่อนข้างบางนั่นแหละส่วนของเริ่มต้นที่ให้มาในต้นเกมครับก็จะมีรังแมงมุม1รังเนื้อปีศาจน่าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ3ชิ้นนะครับผมแล้วก็นกหวีดแมงมุม1อันนะครับผมก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้มันการเสียเวลาจนเกินไปก็ไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอของผมพร้อมกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในเกมนี้สูงมากนะครับชั่วโมงในการเล่นของผมมีเพียงแค่ 49.9 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ว่ามันเหลือไว้ทำไมอีก 0.1 นะครับไม่เอาให้ครบ50 ชั่วโมงไปเลยวะก็ถ้าหากการเล่นของผมมันขัดใจใครก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับในวันแรกนะครับผมก็เหมือนเกมเอาชีวิตรอดทั่วไปก็คือเราพยายามฟาร์มทรัพยากรพื้นฐานนะครับผมในเกมนี้ก็จะเป็นไม้ฟางแล้วก็ฟินนะครับผมก็ได้วิ่งขึ้นมาเจอกับโซนที่เรียกว่าโซนบึงนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโซนนี้ในช่วงเย็นนะครับจะมีการตะลุมบอลกันค่อนข้างบ่อยเลยแล้วผมนะครับก็ได้พบกับก้อนหินที่มีแร่ทองก้อนแรกของเกมนี้นะครับผมแน่นอนว่าผมก็พยายามวิ่งเข้าไปหวดไม่ใช่วิ่งไปหวดจะเข้าไปขุดมันแต่ถ้าว่ามันมีเจ้าถิ่นที่เป็นหมูอยู่นะครับผมซึ่งตัวน้องเวบเบอร์นี่นะครับจะเป็นศัตรูกับเผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่แมงมุมนะครับผมแต่ถ้าว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะครับผมได้มาเจอกับกระดูกตาซึ่งกระดูกตานี่นะครับถ้าเราเก็บขึ้นมาใส่กระเป๋าเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงที่มีชื่อว่าอะไรวะชื่อเชสเตอร์นะครับผมซึ่งเชสเตอร์นี่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีลักษณะคล้ายกระเป๋าเคลื่อนที่นั่นเองนะผมได้กระเป๋าเพิ่มถึง9ช่องเลยใครจะไม่ชอบล่ะถูกไหมและแน่นอนครับผมก็ใช้เวลาที่เหลือฟาร์มต่อไปตกเย็นมาผมก็วิ่งมาเจอกับฝูงบิฟฟาโลนะซึ่งฝูงบิฟฟาโลนี่นะครับก็จะมีประโยชน์มากนะครับในการเอาตัวรอดของหน้าหนาวซึ่งเป็นฤดูถัดไปนี่เองครับผมก็วิ่งไปเจอกับรังแมงมุมนะครับผมซึ่งตัวละครเวบเบอร์นี้นะครับตามที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปว่ามันเป็นมิตรกับแมงมุมนะครับแมงมุมจะไม่มาตีตัวน้องเวบเบอร์นะครับผมถ้าเป็นตัวละครอื่นนะครับก็จะโดนน้องแมงมุมวิ่งเข้ามาบวกแล้วแน่นอนนะครับในตอนนี้ผมยังจะไม่จ้างน้องแมงมุมมาเป็นพวกนะครับผมเพราะว่าผมอยากสำรวจพื้นที่รอบๆก่อนแล้วผมก็วิ่งขึ้นมาเจอกับอะไรเนี่ยหมูตีกับเมิมแล้วครับโอ้เวรกรรมแถวเนี้ยแม่งเถื่อนซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าคนอ่อนแออย่างผมก็จะไม่ทำการสู้กับพวกเขาเด็ดขาดแต่ถ้าว่าผมจะรอเก็บของดอกที่ได้จากการสู้กันของพวกเขานะครับผมเป็นไงคือเฉยๆก็ได้คือเนื้อกินฟรีสุดยอดผ่านไปสักพักนะผมจากศึก2ก๊กก็กลายเป็นศึก3ก๊กนะครับผมโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยแถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้พอตกกลางคืนนะครับผมเกมนี้ถ้าตกกลางคืนแล้วจะมีสิ่งที่เรียกว่าคล้ายๆปีศาจเงานะครับจะเข้ามาโจมตีถ้าเราไม่มีไฟหรือว่ามีแสงสว่างในบริเวณที่เราอยู่นะครับผมซึ่งผมก็ใช้วิธีแก้ง่ายๆนะครับผมจุดคบเพลิงแล้วก็วิ่งสำรวจพื้นที่โดยรอบก็แน่นอนนะครับว่าผมวิ่งสำรวจยันเช้าเลยสำหรับคืนแรกของเกมนี้นะครับกลางคืนจะค่อนข้างสั้นคบเพลิงกันเดียวก็สามารถจุดได้ยันเช้าเลยนะฮะในวันที่2ผมก็ยังคงสำรวจพื้นที่โดยรอบต่อไปแล้วก็ยังคงฟาร์มทรัพยากรไปด้วยในตัวโดยเฉพาะแร่ทองนี่ต้องการมากๆเลยนะฮะแถมยังต้องมาคอยหลบตีนบรรดาประชากรหมู่ด้วยซึ่งพอเห็นหน้าผมนี่ก็รู้สึกว่าจะวิ่งเข้ามาทันทีเลยทีเดียวไม่รู้เป็นอะไรกับผมมากนะแม่งเดี๋ยวรอฟาร์มเสร็จก่อนเจอกูตกเย็นก็ยังคงฟาร์มของแล้วก็ถือคบเพลิงวิ่งสำรวจยันเช้ากันต่อเลยทีเดียวในวันที่3ตอนเช้านะครับผมก็ยังคงฟาร์มอย่างปกติของผมจนกระทั่งอยู่ดีๆไอเผ่าพันธุ์ที่มีนามว่านกขายาวมันก็วิ่งมาไล่โจมตีผมนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนอ่อนแออย่างผมอีกแล้วเหรอก็ยังคงวิ่งหนีต่อไปพลิกเล็กน้อยสำหรับการเอาชีวิตรอดในเกม Don't Starve ในช่วงวันแรกๆนะครับผมนั่นก็คือต้นเบอร์รี่ฉ่ำนี่เองนะครับผมเราตีต้นเบอร์รี่ฉ่ำ1ครั้งจะได้ผลมา3ผลนะครับซึ่งสามารถใช้ในการกินเอาชีวิตรอดในช่วงแรกได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มค่าสติปัญญาต้นเกมนะครับผมนั่นก็คือการเด่นดอกไม้นะครับผมการเด่นดอกไม้1ครั้งจะได้ค่าสติปัญญาเพิ่ม5หน่วยนะฮะแล้วก็ถ้าเรานะครับมีดอกไม้ครบ12ดอกจะสามารถสร้างหมวกดอกไม้ได้ซึ่งมีความสามารถในการเพิ่มค่าสติในระหว่างตอนกลางวันได้นะครับผมสำหรับเวลาที่เหลือก็เป็นการวิ่งสำรวจแล้วก็ฟาร์มทรัพยากรพื้นฐานเหมือนเดิมนะฮะยันเช้าเลยในวันที่4ผมก็ได้เริ่มทำการตัดต้นไม้เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อเตรียมตัวสร้างฐานนั่นเองแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
บอสกาดต้นไม้ก็ได้เกิดขึ้นมาในบริเวณต้นไม้ข้างๆที่ผมตัดไปนะครับผมโอ้โหแม่งเพิ่งตัดต้นเดียวจะล่อกันเลยเหรอครับใจเย็นดิพี่ซึ่งคนอ่อนแอแบบผมนะครับก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากวิ่งหนีนะฮะแต่ต่อให้หนีไปไกลแค่ไหนนะครับบอสกาดต้นไม้ก็พยายามจะล่อผมไม่ได้ผมก็เลยไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากว่าต้องล่อมันไปที่เราสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายๆไปกันเลยฮะซึ่งผมก็ได้ทำการล่อบอสกาดต้นไม้มาที่โซนบึงนะครับผมซึ่งผมเคยบอกในคลิปของวันแรกไปแล้วนะฮะว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่มีการตะลุมบอลกันค่อนข้างบ่อยซึ่งตัวมอนเตอร์เจ้าถิ่นของโซนนี้นะฮะนั่นก็คือยุงกับตัวที่เป็นหนวดที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินคอยตีคนที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับก็ระวังด้วยนะครับไอ้หนวดเนี้ยตีโคตรแรงเลยแต่ด้วยความเก่งกาจของบอสกาดต้นไม้นะครับก็ไอ้หนวดนี้ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้อยู่แล้วแหละเนาะนั่นเป็นถึงบอสจะอ่อนแอได้ไงซึ่งพอไอ้หนวดนั้นตายนะมันก็จะมีโอกาสสุ่มดอกไม้หนวดมาซึ่งเป็นอาวุธที่มีพลังโจมตีสูงมากนะครับผมก็กลายเป็นว่าผมได้อาวุธฟรีเชยโอ้โคตรสุดยอดและในตอนเย็นนะครับผมก็ได้วิ่งมาพบกับโซนที่เป็นรังแมงมุมแบบโคตรของรังแมงมุมเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับน้องเวบเบอร์แล้วมันคือสวรรค์ชัดๆนะครับโอ้โหไม่มีอะไรดีไปกว่าพื้นที่นี้ในการตั้งฐานของผมแล้วแน่นอนนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะทำการสร้างฐานของผมหรือว่าปักหลักที่ตรงบริเวณนี้แล้วกันครับเอาแม่งตรงนี้แหละเริ่มจากวางรังแมงมุมที่เราติดมาต้นเกมก่อนเลยแล้วก็สกิลของตัวน้องเวบเบอร์นะครับถ้าเอาเนื้อให้ตัวแมงมุมที่อยู่ในบริเวณที่เห็นนะครับรับประทานแมงมุมที่อยู่ในเขตหน้าจอนะครับ3ตัวก็จะกลายเป็นพันธมิตรกับน้องเวบเบอร์นะครับผมแล้วก็แมงมุมที่เป็นพันธมิตรก็จะทำหน้ายิ้มแบบนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมสำหรับผมทำไมมันยิ้มแปลกๆวะดังนั้นผมก็ได้ทำการก่อกองไฟขึ้นมานะครับผมและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแหล่งอารยธรรมของน้องเวบเบอร์ของผมนั่นเองนะฮะและในช่วงกลางคืนผมก็ได้เริ่มสร้างเครื่องมือวิทยาศาสตร์ชิ้นแรกของอาณาจักรของผมนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่ที่ฐานยันเช้ากันเลยทีเดียวสำหรับวันที่5นะครับก็เป็นวันที่ผมนะครับใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฟาร์มเพื่อสร้างฐานแล้วก็จ้างแมงมุมเพิ่มนะครับจนกระทั่งตอนกลางคืนไปดูกันมีอะไรตอนกลางคืนความที่ผมนะครับอยากจะได้ฐานเพื่อทำไปสร้างหม้อทำอาหารนะครับผมซึ่งวิธีการที่จะได้ฐานนั้นง่ายมากครับเพียงแค่คุณมีคบเพลิงอันแล้วก็ทำแบบนี้ครับเผาต้นไม้ที่คุณเห็นกันเลยนะครับแต่ก็แนะนำว่าก่อนจะเผาก็ดูรอบๆด้วยนะครับว่ามันมีอะไรใกล้ๆบ้างครับไฟมันสามารถลามไปต้นไม้หรือว่าไปสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ใกล้เคียงกับต้นที่เราเผาได้แล้วก็ถ้าเผาไม่ดีนี้อาจจะทำให้เกิดความชิบหายหรือว่าฐานของเราอาจจะเกิดความวอดวายได้เลยนะก็อย่าลืมดูดีๆก่อนเผาด้วยนะฮะวันที่6ก็ยังคงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการฟาร์มนะครับผมจนกระทั่งตอนเย็นนะครับผมได้ทำการยกเหล่าแมงมุมไปทำการล้างแค้นกับไอเผ่าพันธุ์ที่มีนามว่านกขายาวที่มันไล่ผมในช่วงต้นคลิปนะครับผมไปดูกันดีกว่าและด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมมีกองทัพแมงมุมนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากในการที่จะล้มนกขายาวตัวเดียวนะครับผมดังสุภาษิตที่เคยว่าไว้นะครับขาใหญ่ก็ไม่สู้ขาเยอะนะฮะดูขาด้วยมีกี่ขานับก่อนอย่าห้าวนะครับนะเพราะคนห้าวส่วนใหญ่กินข้าวผ่านทูบนะครับจากนั้นผมก็ใช้เวลาที่เหลือในช่วงกลางคืนนะครับในการเผาถ่านต่อไปนะครับหาถ่านแม่ไอ้เยอะจริงถ่านวันที่ 7 นี้ก็เป็นวันที่เรียกได้ว่าผมใช้เวลาเกือบทั้งวันของวันนี้นะครับในการสำรวจแล้วก็เก็บทรัพยากรพื้นฐานในการทำบ้านนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งผมมาเจอกับโซนที่เรียกว่าโซนทะเลทรายนะฮะในช่วงที่เรียกว่าคือเกือบจะมืดแล้วครับก็เลยใช้เวลาที่เหลือในการเผาหาถ่านอีกแล้วนะครับผมในตอนเช้าวันนี้ผมก็ได้พาเหล่าแมงมุมมาฟาร์มไอเทมที่เรียกว่าน่าจะเป็นเกียร์ใช่ไหมแต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับเหล่าแมงมุมของผมถูกตุ๊กตาไขลาไล่ตีจนตายหมดนะครับผมแล้วตัวผมก็เกือบตายเหมือนกันนะโอ้โหอะไรจะแซดขนาดนั้นชีวิตผมก็เลยจำเป็นต้องมาจ้างแมงมุมใหม่นะครับผมแต่รอบนี้รับรองว่าไม่เหมือนรอบก่อนแน่นอนเพราะว่าเรามีแมงมุมสไปเดอร์วอลเลอร์หรือว่าไอตัวเหลืองๆนี่แหละแน่นอนว่ามันเก่งกว่าแมงมุมสีดำธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมแค่เลือดต่างกันก็300หน่วยแล้วจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มจนสร้างหม้อปรุงอาหารได้นะครับผมต่อไปนี้อาณาจักรของผมก็จะมีอาหารการกินที่ดีขึ้นแน่นอนจากนั้นผมก็ได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ที่ฐานนะครับผมไม่ได้ไปไหนกิจกรรมหลักของวันนี้ก็คือการสร้างเครื่องมือวิทยาศาสตร์ระดับที่2หรือบ้านเราก็เรียกว่าโต๊ะคราฟระดับ2นั่นเองนะฮะแล้วผมก็ใช้เวลาที่เหลือฟาร์มยันจนถึงตอนเย็นกันเลยทีเดียวด้วยความที่ว่าตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยมากนะครับผมจำเป็นต้องหาวิธีฟื้นเลือดของตัวเองให้กลับคืนมาเต็ม175นะครับผมก็วิธีง่ายๆก็คือสร้างเต็นท์แล้วก็นอนนะครับขอสร้างเต็นท์ก่อนจากนั้นผมก็ได้เริ่มทำการสร้างตู้เย็นนะครับผมซึ่งมีความสามารถในการช่วยบรรเทาอาหารไม่ให้เน่าเร็วขึ้น
30-50% เลยนะฮะจากนั้นนะฮะผมก็ใช้เวลาช่วงเย็นจนถึงกลางคืนนะครับหมดไปกับการนอนซึ่งการนอนในเกมนี้นะครับจะเป็นการฟื้นเลือดแล้วก็ฟื้นค่าสติได้ดีมากๆนะผมแต่ว่าจะแลกมากับค่ากระเพาะอาหารที่ต้องสูญเสียไปพอสมควรเลยแต่ว่าเราก็มีเมนูในการฟื้นค่ากระเพาะอาหารได้อย่างง่ายๆครับเดี๋ยวไปดูวันต่อไปกันสำหรับวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่ฟาร์มปลูกแล้วก็สร้างมีแค่นี้จริงๆครับวันนี้ไม่มีอะไรเลยพอตกกลางคืนก็อยู่ที่ฐานนะครับไม่ได้ไปไหนก็สั้นๆง่ายๆครับสำหรับวันนี้สำหรับวันที่11นี้ก็จะใช้เวลาช่วงเช้าส่วนใหญ่หมดไปกับการฟาร์มแล้วก็ปลูกต้นไม้ทดแทนที่ตัดไปนะครับแต่แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้มันคือวันที่11นี่หว่าซึ่งวันนี้วันที่11ในเกมจะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงครับก็ชิบหายแล้วครับผมยังไม่เริ่มตามหารูปปั้นกอมเมอร์เลยนะก็อย่ารอช้ารีบไปหากันเลยดีกว่าผมวิ่งมาจากฐานไกลมากนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เจอรูปปั้นกอมเมอร์ที่ผมตามหาเลยแต่ว่าไปเจอไอเวนนี่แทนนะครับราชาหมูซึ่งก็อาจจะได้ใช้งานในอนาคตครับค่อยว่ากันตอนนี้ต้องหารูปปั้นกอมเมอร์ก่อนสำหรับคืนพระจันทร์เต็มดวงครับจะเป็นคืนที่มีแสงสว่างเพียงพอสำหรับการวิ่งตอนกลางคืนนะฮะเราไม่จำเป็นต้องจุดคบเพลิงหรือว่าก่อกองไฟนะครับก็คืนนี้วิ่งฟรีสไตล์ได้เลยแต่ประเด็นคือรูปปั้นกอมเมอร์อยู่ไหนวะแล้วก็ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับพวกเหล่าหมูที่เราเห็นกันในตอนที่ต้นเกมนะครับมันก็จะกลายร่างเป็นแวร์พิกนะครับผมก็จะกลายเป็นหมูที่มีขนแบบนี้ก็จะวิ่งเข้ามาตีเราอยู่แล้วเหมือนเดิมครับเราก็สามารถขวดได้เลยครับซึ่งการที่เราฆ่าแวร์พิกได้ก็จะการันตีดอกหางหมู 100% เลยนะครับผมก็หางหมูนะครับเป็นไอเทมคราฟของที่สำคัญมากนะครับได้ใช้งานแน่นอนแล้วนะครับผมก็วิ่งจนจะเช้าแล้วก็ยังไม่สามารถหารูปปั้นกอมเมอร์เจอนะครับก็เลยตัดใจคิดว่าโอเคสงสัยผมคงไม่มีบุญวาสนาที่จะได้กอมเมอร์กลับไปเลี้ยงที่บ้านนะครับในคืนนี้ก็คงต้องรอรอบหน้านะครับสำหรับการพระจันทร์เต็มดวงก็อีก20 วันเลยแม่งโคตรนานสำหรับในเช้าวันนี้นะครับก็หลังจากที่เมื่อคืนผมผิดหวังจากการหารูปปั้นกอมเมอร์นะครับก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงเช้าฟาร์มทรัพยากรแถวนี้นะครับผมโดยเฉพาะทรัพยากรเนื้อจากแมวที่บวกแรคคูนครับเขาเรียกว่าแคทคูนใช่ปะวะแล้วก็หมูนะครับที่ชอบห้าวเหลือเกินเวลาเจอหน้าผมอย่าห้าวนะครับนะเพราะคนห้าวส่วนใหญ่กินข้าวผ่านทูบนะครับจากนั้นสักพักนะครับผมก็เลยลองวิ่งสำรวจต่อแล้วผมก็พบกับสิ่งที่ผมค่อนข้างผิดหวังมากนะครับก็คือรูปปั้นกอมเมอร์ที่ผมตามหาเมื่อวานนั่นเองนะครับผมก็โอ้โหมาเจออะไรตอนเช้าของวันทอมาแบบโอ้โหอะไรจะแสนขนาดนั้นจากนั้นผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันนะครับในการวิ่งกลับมาที่ฐานและนี่ก็คือเมนูที่ผมได้พูดไปในตอนก่อนหน้านะครับนั่นก็คือมีทบอลนะครับผมซึ่งใช้วัตถุดิบเพียงแค่เนื้อ1ชิ้นแล้วก็ใช้วัตถุดิบอื่นที่ไม่ใช่เนื้อ3ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่ก็ได้น้ำแข็งก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้ก็นี่แหละครับคือเมนูหลักของเกมนี้เลยมิสบอลแล้วผมก็เข้าเต็นท์นอนครับเฟื่อเลือดแล้วก็นอนเพื่อกลบความเศร้าสำหรับการที่ไปเจอรูปปั้นกอมเมอร์ในตอนเช้าที่ผ่านมาเองและในวันที่13นั้นผมก็คิดได้ว่ามันใกล้ถึงฤดูหนาวอันแสนโหดร้ายแล้วผมคิดว่าผมต้องเริ่มสะสมขนบิฟฟาโลได้แล้วก็เอาเป็นว่าเย็นนี้เราไปโกนขนบิฟฟาโลกันสำหรับเมนูมีทบอลที่ผมได้ทำการแนะนำไปในก่อนหน้านี้นะครับนี่คือคุณสมบัติของมันในภาษาไทยมันเรียกว่าลูกชิ้นเนื้อเนาะก็เอาเป็นว่ามันคืออันเดียวกันละกันมีทบอลนี้นะครับจะเพิ่มค่าความหิวให้เราที่ 62.5 หน่วยซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผมก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวมีทบอลนี้เป็นอาหารหลักของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็อย่าลืมไปลองทำกินกันด้วยนะฮะจะได้ไม่หิวตายตามชื่อเกมนะครับระหว่างที่รอให้มันมืดนะครับผมก็ได้วิ่งเข้ามาแจมกับศึกษางก๊กที่ผมได้พูดไปในก่อนหน้านี้นะครับก็แน่นอนว่าก๊กของผมนะครับมีจำนวนขาที่เยอะกว่าก็เลยทำให้ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับพอตกกลางคืนนะครับฝูงบิฟฟาโลก็จะทำการนอนหลับนะครับผมเราสามารถโกนขนบิฟฟาโลได้โดยการเอามีดโกนนะครับไปไล่คลิกซ้ายที่ตัวบิฟฟาโลนะครับผมพอเราคลิกซ้ายเสร็จขนมันก็จะล่วงนะครับผมก็ขนบิฟฟาโลนี้สามารถเอาไปทำหมวกซึ่งเป็นหมวกที่ใช้ในการป้องกันความหนาวได้ระดับหนึ่งนะครับผมของเกมนี้ในวันนี้นะครับช่วงเช้าผมได้หมกมุ่นกับการฟาร์มนะแต่พอตกเย็นนะครับผมก็คิดว่ามาถึงเวลาที่ผมจะได้เริ่มล้างแค้นไอ้บอสกาดต้นไม้ที่มันไล่ตีผมทั้งที่ผมเพิ่งตัดต้นไม้แค่ต้นเดียวแล้วก็เอาเป็นว่าไปไล่หวดมันเลยดีกว่าเราวิธีการสู้กับบอสกาดต้นไม้นับก็ง่ายๆครับให้มันมุมสู้ไปผมก็คอยดูจากวงนอกง่ายไหมล่ะ Easyหลังจากที่เอาชนะบอสกาดต้นไม้ได้ผมก็ใช้เวลาที่เหลือในการทำของแล้วก็เข้านอนที่เต็นท์นะครับเพื่อฟื้นเลือดยันเช้าเลยวันที่15ก็เรียกได้ว่าเป็นวันแห่งการสำรวจนะครับวันที่16เปิดมาก็ได้การไล่ตกนกขายาวที่มันชอบห้าวกับผมนะฮะจากนั้นก็ต่อด้วยเวฟหมาป่าที่จะมาเป็นอีเวนต์ตามมาล่อของวันนะครับผม
ตัดต้นไม้ไปเยอะก็ปลูกทดแทนหน่อยนะครับจะได้ไม่โดนกาดต้นไม้อาฆาตมากกลับถึงฐานก็ทำมีดบอลแล้วก็เข้านอนที่เต็นท์แล้วก็ยันเช้าเหมือนเดิมเลยวันที่ 17 ด้วยความที่ว่ามันเหลือแค่ 3 วันก็จะถึงฤดูหนาวอันโหดร้ายแล้วก็เลยอยากจะได้เขาบิฟฟาโลมาทำหมวกบิฟฟาโลที่มันกันหนาวได้แบบดีชิบหายนะครับก็เลยอันดับแรกเราไปล่าบิฟฟาโลกันแต่ด้วยความที่บิฟฟาโลนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ตีโคตรแรงแล้วก็โคตรถึกครับพยายามอย่าไปตีบิฟฟาโลที่เป็นฝูงใหญ่นะครับผมไม่งั้นอาจจะเกิดความชิบหายทางการต่อสู้ได้ก็พยายามหาฝูงที่มันเล็กๆนะครับแล้วก็ค่อยตีเอาแน่นอนนะครับว่าคนที่ไม่มีบุญอย่างผมก็จะไม่ได้เขาบิฟฟาโลมาอยู่แล้วล่ะครับผมโอ้แซดพอตกกลางคืนก็เลยตั้งแคมป์เล็กๆรอเพื่อโกนขนบิฟฟาโลนะครับเอาไปทำหมวกกันหนาวระดับรองลงมาใช้ทดแทนไปก่อนแล้วกันวันที่ 18 ช่วงเช้าก็ทำการจ้างแมงมุมเพิ่มสักหน่อยนะครับผมจากนั้นก็วิ่งไปหวดบิฟฟาโลโฟงนี่นะครับมี4ตัวก็เลยจำเป็นต้องไปจ้างแมงมุมมาก่อนครับจะได้ช่วยกันตีคนละไม้คนละมือและก็แน่นอนนะครับว่าคนแบบผมนี่แม่งไม่มีดวงเรื่องของดรอปหรือว่าหาของจริงครับก็ยังไม่ได้เขาบิฟฟาโลมาใช้แสอีกแล้วแถมยังเกือบตายอีกโอ้โหอะไรจะลำบากขนาดนั้นชีวิตในเกมแท้จากนั้นก็ใช้เวลาที่เหลือของวันแล้วก็วิ่งกลับมาที่ฐานและนี่ก็คือหมวกสำหรับที่เอาไว้ใส่ในหน้าหนาวนะครับผมอาจจะไม่ใช่หมวกที่ดีที่สุดในเกมนี้ในการต้านความหนาวนะครับแต่ก็เป็นหมวกที่ใช้ทรัพยากรที่หาค่อนข้างง่ายนะครับนั่นก็คือขนบิฟฟาโลแล้วก็ใยแมงมุมนะครับแล้วก็เข้าเต็นท์นอนดีกว่าแล้ววันที่ 19 ช่วงเช้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฟาร์มเพื่อเตรียมทรัพยากรรับมือกับหน้าหนาวอันโหดร้ายที่จะเริ่มมาในอีก2วันนี้เองนะครับผมพอตกเย็นก็เลยพากองพันแมงมุมนะครับมาหวดกับแก๊งหมูที่ต้นเกมวิ่งไล่ผมนะครับไม่ใช่ต้นเกมเดี๋ยววันแรกเลยแหละที่ผมจะไปขุดหินแล้วมันไล่ผมนะก็ถือว่าเป็นการฟาร์มเนื้อแล้วกันนะฮะไปลุยกันแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอวะเอาไปลุยไปเลยลูกพ่อแล้วผมก็เพิ่งสังเกตนะครับว่าไอหมูพวกนี้มันเฝ้าของไว้ด้วยในหีบสมบัติก็เลยไปค้นของมันดูนะครับว่ามีอะไรน่าใช้งานบ้างก็เลยอยู่ตรงนี้นะครับยันเช้าเลยมัวแต่รูดของอยู่ สำหรับวันที่ 20 นี้ก็จะเป็นวันแห่งการฟาร์มแบบล้วนๆเลยนะครับผมเพื่อเตรียมรับมือกับความหนาวในวันพรุ่งนี้แล้วก็ฟาร์มทั้งวันจริงครับวันนี้สำหรับกิจวัตรในวันที่ 21 ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการไล่ขุดน้ำแข็งแถวบ้านนะครับเพราะว่าในฤดูนี้พวกต้นเบอร์รี่ฉ่ำมันจะไม่โตนะครับผมเราจำเป็นต้องใช้น้ำแข็งนี้นะครับในการทำวัตถุดิบควบคู่กับเนื้อนะครับเพื่อให้ได้มีทบอลนั่นเองแล้วก็ในฤดูหนาวนี่ครับก็จะมีฝูงเพนกวินเดินด้วยนะครับผมก็อย่าไปเผลอตีนะครับก็ไอพวกนี้ก็ตีแรงเหมือนกันนะครับผมแถมมีขาเยอะพอสมควรด้วยดูขาของมันสิกี่ขาอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับการเอาตัวรอดในหน้าหนาวนะครับผมนั่นก็คือหินอุณหภูมินะครับผมก็หินนี้ก็สร้างไม่ยากนะครับผมหน้าที่หลักของมันก็คือการเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายเรานั่นเองครับเราก็เอาหินนะครับมาใส่ตัวแล้วก็ไปยืนข้างๆกล่องไฟนะครับผมตัวอุณหภูมิก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับพอมันเพิ่มจะเป็นสีส้มแป๊ดแบบนี้ก็คือว่ามันสูงสุดแล้วนะครับผมก็มันจะช่วยให้เรานะครับสามารถวิ่งออกไปข้างนอกได้ไกลขึ้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาคอยจุดไฟอยู่แถวที่ฐานนะครับผมก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญอีก1ชิ้นเลยนะครับในการเอาตัวรอดในหน้าหนาวสำหรับวันที่ 22 นี้นะครับผมก็มีโปรเจกต์ที่จะทำโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรนะครับผมก็เลยไปไล่ทุบบ้านหมูที่ผมเห็นนะครับอันดับแรกก็ก่อนจะทุบบ้านหมูครับก็ต้องทุบหมูก่อนแน่นอนนะครับผมถึงจะทุบบ้านเขาได้ไปด้วยกันเลยและก็แน่นอนนะครับว่าผมไล่ทุบบ้านหมูจนมืดค่ำนะครับผมก็เลยจะเป็นต้องก่อแคมป์ไฟเล็กๆอยู่นอกฐานไปก่อนนะครับผมเพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้หินอุณหภูมิด้วยจะได้ไม่หนาวตายซะก่อนสำหรับวันที่ 23 นี้ครับก็กิจวัตรประจำวันจะเหมือนวันที่ 22 เลยคือไล่ทุบบ้านหมูทุบหมูที่เป็นเจ้าของบ้านด้วยแล้วก็ก่อกองไฟนอกบ้านเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหนเลยวันนี้อยู่แค่นี้แหละสำหรับวันที่ 24 ผมก็ยังคงดำเนินโปรเจกต์บ้านหมูเอื้ออาทรต่อไปนะครับผมแต่ผมก็เพิ่งสังเกตว่ามีดบอลผมมันหมดไปแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะได้เวลากับฐานใหญ่ของเรากันแล้ววันนี้ไปเดินทางกลับกันดีกว่าแต่ในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับไปที่ฐานนะครับผมก็เกิดอาการหนาวสั่นซะก่อนก็เลยจำเป็นต้องมาก่อกองไฟนอกฐานอีกแล้วนะครับผมเพื่อบรรเทาความหนาวแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายของเราครับก่อนที่จะวิ่งกลับไปถึงฐานในพรุ่งนี้เช้าวันที่ 25 ผมก็ได้ใช้เวลาเดินทางกลับมาที่ฐานนะครับผมแล้วก็ทำอาหารเก็บของอยู่ที่ฐานสักพักหนึ่งนะครับจากนั้นช่วงเย็นนะครับผมก็ได้เริ่มโปรเจกต์
บ้านหมูเอื้ออาทรตามที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับก็เลยเริ่มสร้างหลังแรกเป็นที่เรียบร้อยครับพอหลังแรกเสร็จก็สร้างหลังที่2ต่อกันเลยนะครับผมไอ้บริเวณที่ผมสร้างนี่ก็จะอยู่ด้านใต้ของโซนรังแมงมุมของน้องเวบเบอร์ของผมนี่เองนะครับไม่ได้ไกลจากตัวบ้านมากแล้วก็เกมนี้นะครับรังแมงมุมในเกมถ้ามันอยู่ที่ระดับ3แล้วผ่านไปสักพักนะครับมันจะกลายร่างเป็นราชินีแมงมุมซึ่งเป็นบอสอีก1ตัวของเกมนี้นะครับถ้าใครไม่ได้เล่นตัวน้องเวบเบอร์ก็ระวังกันด้วยครับอาจจะโดนไล่หวดได้นะครับผมแต่ผมเล่นน้องเวบเบอร์นะครับเขาไม่ตีผมอยู่แล้วเราเป็นสายพันธุ์เดียวกันดังนั้นผมก็ปลูกหลังที่3ต่อเลยนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะได้3หลังนะครับผมและในคืนที่25นี้นะครับก็จะมีเวฟหมาป่ามาบุกด้วยนะครับผมไม่ยากครับให้แบบมุมจัดการไปเราก็วิ่งวนหาทางเอาตัวรอดไปถึงแม้ว่าราชินีแมงมุมจะไม่โจมตีผมนะครับแต่เหมือนคุณเธอจะมีปัญหากับน้องเชสเตอร์ของผมนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องสละน้องเชสเตอร์เพื่อให้ราชินีแมงมุมสงบลงนะครับผมก็ไว้อะไรให้น้องเชสเตอร์ด้วยครับแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะด้วยความที่ผมเมาลั่นไปโดนคลิกซ้ายแล้วตีแมงมุมบริเวณแถวนั้นนะผมจึงทำให้เกิดสไปเดอร์วอลครั้งที่1ระหว่างแมงมุมของผมกับแมงมุมที่เป็นแมงมุมตามธรรมชาตินะก็ตีกันนัวตีกันเละเลยครับโอ้โหแล้วก็สไปเดอร์วอลนี้นะครับลากยาวถึงเช้าเลยสไปเดอร์วอลก็ยังคงลากยาวมาจากเมื่อคืนนะครับผมก็ผมที่เลือดเหลือโคตรน้อยที่เสี่ยงตายชิบหายกับแมงมุมของผมที่พยายามปกป้องผมแล้วก็นัวกันยับเลยฮะสไปเดอร์วอลครั้งที่1ของโลก Don't Starve พอสไปเดอร์วอลจบลงนะครับผมก็เหลือแมงมุมเพียงแค่3ตัวนะครับผมเป็นสไปเดอร์วอริเออร์2ตัวแล้วก็แมงมุมดำธรรมดาตัวหนึ่งครับโอ้โหเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของผมมากครับเพียงแค่ขุนเมาลั่นนิดเดียวเองฮะนิดเดียวจริงๆบทผ่านจากนั้นผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันในการจ้างแมงมุมชุดใหม่นะครับแล้วก็ทำการปลูกบ้านหมูเอื้ออาทรหลังที่4ขึ้นมาพอตกกลางคืนก็เลยเข้าไปนอนที่เต็นท์เพื่อฟื้นเลือดนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเหลือน้อยมากครับสำหรับเลือดผมเกือบตายเลยแหละจากเหตุการณ์สไปเดอร์วอลที่ผ่านในวันที่27นี้ก็เป็นอีก1วันที่ใช้เวลาหมดไปกับการฟาร์มทรัพยากรต่างๆจนหมดวันเลยนะครับผมจนถึงตอนเย็นกันเลยทีเดียวพอถึงตอนเย็นนะครับก็เลยมาทำการปลูกบ้านหมูเอื้ออาทรหลังที่5นะผมก็เริ่มมีผู้อาศัยที่เป็นหมูเข้ามาอยู่ในบ้านหมูเอื้ออาทรแล้วครับตอนนี้กำลังทะเลาะกันน้องแมงมุมอยู่ด้วยนะโอ้โหวันที่28ฟุตเทจตอนเช้ากับตอนเย็นหายนะครับผมก็เลยเหลือแค่ตอนเย็นก่อนจะเข้ากลางคืนนิดเดียวแต่ก็จำได้ว่าเหมือนจะฟาร์มอยู่แถวนี้ครับไม่ได้ไปไหนก็ต้องกราบขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับและในวันที่29นี้นะครับผมก็ได้เตรียมตัวรับมือกับบอสที่จะเป็นบอสที่มาตามอีเวนต์ของทุกวันที่30ตอนกลางคืนนะครับผมนั่นก็คือบอสเดียคอปนั่นเองนะผมก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฟาร์มทรัพยากรจ้างแมงมุมนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็แวะมาปลูกบ้านเอื้ออาทรของหมูหลังที่6ด้วยนะครับผมสำหรับวันที่30ก็เป็นวันที่เรียกได้ว่าเตรียมตัวทั้งวันสำหรับการรับมือกับบอสเดียคอปที่จะเดินทางมาถึงตอนกลางคืนนี้ก็ตั้งแต่จ้างแมงมุมเพิ่มครับโดยเน้นจ้างแมงมุมสไปเดอร์วอริเออร์นะครับผมตั้งใจจะล่อบอสเดียคอปให้มันโผล่แถวโซนแมงมุมที่อยู่แถวบ้านผมนะครับจะไม่ให้ไปเกิดที่ฐานผมนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฐานผมเละก็เรียกได้ว่าฟาร์มตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วก็มาตั้งแคมป์จุดไฟรอกันเลยทีเดียวและพอตกกลางคืนนะครับผมก่อนที่บอสเดียคอปจะออกมามันจะมีเสียงแบบนี้ครับเสียงแบบนี้มาฟังดูถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะครับก็ขอแนะนำว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับมือกับติดบอสเวนนี่ให้ดีนะครับผมซึ่งผมก็มีกองพันแมงมุมของผมแถมผมยังอยู่กลางดงรังแมงมุมด้วยแน่นอนว่าผมรับมือค่อนข้างดีใช่ไหมดีแหละแล้วการเดินทางของบอสก็มาถึงครับผมและแน่นอนนะครับว่าบอสมันก็ไม่ได้รอช้าที่จะวิ่งเข้ามาหวดผมในทันทีดังนั้นผลการต่อสู้ก็เป็นไปตามที่เห็นเลยครับกองพันแมงมุมของผมได้แตกพ่ายให้กับบอสเดียคอปที่โจมตีเป็น AOE แถมเพื่อแช่แข็งได้ด้วยอีกโอ้โหอะไรจะ OP ขนาดนั้นที่ทำให้ผมนะครับต้องถือคบเพลิงวิ่งหนีมาอยู่ที่บริเวณราชินีแมงมุมนะครับก็เผื่อบอสมันตามมาจะได้หวดกับราชินีแมงมุมของผมต่อแต่ผมก็รอจนเช้านะครับบอสก็ไม่ได้เดินตามมาในตอนเช้าผมก็วิ่งมาทำการเก็บซากที่มาจากการต่อสู้ของเมื่อคืนนะครับผมจากนั้นก็ได้พบเจอกับบอสเดียคอปที่ยืนอยู่แถวๆนั้นพอดีนะครับผมก็เลยได้ทำการเป่านกหวีดเรียกแมงมุมออกมาจากรังนะครับผมเพื่อมาทำการกอบกู้สถานการณ์บ้านเมืองของเราแต่ด้วยความ OP ของบอสเดียคอปนะครับก็ทำให้กองทัพแมงมุมของผมรอบนี้ก็แตกพ่ายอีกแล้วโอ้โหอะไรจะพ่ามันแรงขนาดนั้นตีเป็น OE แถมแช่แข็งอีกแต่ผมก็ไม่เคยยอมแพ้มันนะครับผมก็ได้ใช้เวลาที่เหลือในการรวบรวมกองทัพแมงมุมขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าเมื่อผมมาเจอมันอีกรอบนี้มันกำลังตีบ้านผมอยู่ครับโอ้โหชิบหายแล้วครับ
ฐานเราและแน่นอนนะครับว่ากองทัพแมงมุมของผมก็พยายามปกป้องบ้านของผมอย่างสุดชีวิตนะครับแต่ก็ไม่สามารถต้านทานความโหดร้ายของบอลเดียคอบได้และหลังจากที่แมงมุมของผมได้แตกพ่ายนะครับสิ่งที่บอสเดียคอบมันทำต่อมานั่นก็คือการทุบฐานผมจนเละจนไม่เหลืออะไรโอ้โหพอบอสมันทุบฐานผมเสร็จนะครับมันก็จะทุบผมตอบตัวผมก็ไม่มีทางเลือกมากนะครับเหลือแค่ทางเดียวก็คือวิ่งหนีมันก็ยังคงวิ่งไล่ตามผมมาเรื่อยๆนะครับแต่ผมก็พบเห็นว่ามีกองเพนกวินอยู่ด้านหน้านะครับผมจึงล่อบอสไปที่กองเพนกวินนี้ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเพนกวินเหล่านี้ก็ต้องถูกสังเวยหลังจากที่แก๊งเพนกวินได้ถูกสังหารหมู่นะครับผมก็ได้วิ่งมาดูร่องรอยการต่อสู้อันกล้าหาญของพวกเขานะครับผมแล้วก็มันเป็นช่วงเย็นพอดีนะครับผมจึงจำเป็นต้องจุดคบเพลิงแล้ววิ่งกลับไปที่ฐานของผมนะครับแต่แล้วผมก็นึกได้ว่านี่มันคืนพระจันทร์เต็มดวงและก็แน่นอนว่านะครับว่าคืนนี้ผมก็ไม่ได้ไปเอากอมเมอร์มาเลี้ยงอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ฐานผมมันพังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะให้ผมวิ่งไปตอนนี้ก็คงไม่ทันครับน่าจะเช้าก่อนก็เป็นเรื่องที่แซดอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็มีเพียงกองไฟ1กองกับเต็นท์1เต็นท์แล้วก็ไปนอนเพื่อฟื้นเลือดตัวเองปลอบใจความเศร้าสำหรับความพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับบอสเดียคอมนะผมแถมยังต้องเสียฐานที่อุตส่าห์สร้างมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้วันที่4ป่ะเราดูสภาพฐานผมสิครับโอ้โหทำไมมันโหดร้ายกับผมขนาดนี้ครับไอเกมเวนนี้ชีวิตมันช่างน่าเศร้าบทชีวิตแม่มันจะนักหนาวันที่32ก็เรียกได้ว่าเป็นวันแห่งการกอบกู้ฐานกลับคืนมาให้มันอยู่ในสภาพที่ดีกว่าปัจจุบันนี้นะครับผมก็พยายามสร้างแล้วก็ฟาร์มของไปด้วยตัวแทบจะเรียกได้ว่าใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยและในกลางคืนของคืนวันที่32ครับก็ยังมีเวฟมาป่าซึ่งมาตอกย้ำผมที่กำลังอ่อนแออยู่ครับโอ้โหอะไรมันจะโหดร้ายกับผมขนาดนั้นครับเกมนี้จะให้ผมตายให้ได้ใช่ไหมแต่ว่าผมก็สามารถเอาตัวรอดมาได้นะครับผมไม่ต้องห่วงและในวันที่33ก็ยังคงเป็นวันที่ทำการฟาร์มเพื่อฟื้นฟูฐานเหมือนเดิมเลยครับวันนี้คือฟาร์มแบบของจริงทั้งวันเลยไม่ไปไหนเลยในวันที่34เนื่องจากว่าเนื้อของผมเริ่มหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมเอาไปจ้างแมงมุมเยอะพอสมควรเลยผมก็เลยจะทำการวิ่งมาฟาร์มบ้านหมูเอื้ออาทรที่ผมได้ปลูกไปในช่วงหลายๆวันก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าเมื่อผมมาถึงนะครับผมก็พบว่าโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรผมมันถูกทำลายไปแล้วครับผมคุณผู้ชมใครมันทำกับผมแบบนี้วะซึ่งทำให้แหล่งฟาร์มเนื้อของผมนะครับหายไปในพริบตาเลยนะผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะครับว่าเป็นบอสเดียวครับหรือว่าเป็นฝีมือของแมงมุมแต่คิดว่าน่าจะเป็นไอ้บอสเดียวของเวนี่แหละครับผมก็เลยใช้เวลาที่เหลือของวันนะครับในการฟาร์มทรัพยากรที่ขาดแคลนแต่ว่ายังไม่ได้ไปฟาร์มเนื้อนะครับผมพอตกกลางคืนก็อยู่ที่ฐานนะครับไม่ได้ไปไหนในวันที่35นะครับช่วงเช้าผมก็ใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการฟาร์มทรัพยากรที่ขาดนะครับโดยเฉพาะฟางนี่ผมรู้สึกว่าผมขาดเหลือเกินจนกระทั่งตอนเย็นนะครับผมก็ได้มาเริ่มฟาร์มเนื้อกับเผ่าพันธุ์ที่มีนามว่านกขายาวนะครับผมก็แน่นอนว่าผมชนะใสๆอยู่แล้วแหละมันไม่ได้ตีเป็น LE แบบบอสเดียวครับชนะผมก็ไล่ฟาร์มนกขายาวจนมืดค่ำมาเลยนะครับก็เลยจุดไฟอยู่แถวนั้นก่อนนะครับเพราะว่ามันหนาวแล้ววันที่36ฤดูหนาวได้ผ่านไปฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูฝนในเกมนี้ครับก็ได้มาเยือนผมใช้เวลาหมดไปในช่วงเช้ากับการฟาร์มนกขายาวนะครับจากนั้นก็วิ่งกลับมาที่ฐานแล้วก็ทำอาหารรับประทานนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อาหารผมหมดแล้วอยู่ดีก็เกิดอาการหนาวขึ้นมานะครับเอาสรุปมันฤดูหนาวฤดูอะไรกันแน่วะและผมก็นึกได้ว่านะครับในฤดูฝนนี้ครับก็จะมีเรื่องของฟ้าผ่าที่มาเป็นปัญหาพอสมควรผมจึงได้ทำการสร้างสายล่อฟ้าไว้ที่ฐานนะครับผมเพื่อไม่ให้ฟ้าผ่าลงมาโดนบ้านผมแล้วเกิดไฟไหม้วอดวายชิบหายก่อนนะครับวันที่37ก็เรียกได้ว่าทั้งวันผมหมดไปกับการฟาร์มน้ำแข็งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแข็งจะเริ่มละลายแล้วก็เลยต้องฟาร์มไว้ก่อนนะครับแล้วผมก็ได้วิ่งมาเจอกับไข่ที่มีฟองขนาดใหญ่บนตัวของน้องเวเปอร์เป็นเท่าตัวนะผมก็เลยไม่มีทางเลือกนอกจากลองทุบดูนะครับผมพอทุบแล้วผลก็เป็นไปตามที่เห็นเลยนะฮะผมก็ได้พบกับเจ้าของไข่นะครับผมก็รู้สึกว่าจะเป็นบอสที่มีรูปร่างเหมือนเป็ดหรือห่านแต่ว่ามีหน้าเป็นกวางนะครับผมมันชื่อมูสใช่ไหมมูสแหละไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากผมต้องสู้กับมันนะครับผมเพราะว่าผมไปตีไข่มันก่อนอันนี้ผมพลาดเองแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความยากของจำนวนขาที่เยอะนะครับผมเพราะว่าไอ้บอสนี้ไม่ได้ตีเป็น LE ก็เลยสบายหน่อยผมก็สามารถเอาชนะบอสมูสได้อย่างง่ายดายนะครับผม Easy วันที่38ผมมีโครงการจะทำโปรเจกต์ผักสวนครัว
บายน้องเวบเบอร์นะผมก็เลยได้ทำการวิ่งมาพรวนหน้าดินด้วยเครื่องมือของเกมนี้นะแล้วผมก็ได้พบกับบอสมูดอีกตัวนะฮะก็แน่นอนว่าผมก็หวดแน่นอนครับเพราะว่าผมเอาชนะมันได้ง่ายเนาะจะไปกลัวทำไมล่ะในเมื่อเราชนะมันได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับว่าฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูฝนก็จะตกบ่อยนะครับผมเราจะเป็นต้องมีร่มใช้ในการป้องกันฝนที่ตกลงมานะครับถ้าตัวละครของเราเปียกชื้นมากเกินไปก็จะมีโอกาสที่ค่าสติลดค่อนข้างไวนะครับผมแต่จะมีโอกาสทำให้เกิดอาการหนาวสั่นได้ด้วยก็พยายามพกร่มด้วยนะครับเวลาฝนตกดังนั้นผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันนะครับหมดไปกับการฟาร์มแล้วก็พรวนหน้าดินเพื่อเตรียมปลูกผักสวนครัวรับประทานนะครับวันที่39ไข่ฟองแรกก็แตกออกนะครับผมแล้วก็มีลูกห่านนะครับออกมาด้วยกันทั้งหมดประมาณ5ตัวนะครับผมโอ้โหขนปุยเชียวและนี่ก็คือปรากฏการณ์ฟ้าผ่าในเกมนะครับผมคิดดูนะครับถ้าผมไม่ติดสายล่อฟ้าไว้ที่บ้านนี่รับรองว่าฐานผมอาจจะถูกฟ้าผ่าแล้วไฟไหม้วอดวายชิบหายกันได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมทำสายล่อฟ้าด้วยนะครับในหน้าฝนของเกม Don't Starve แบบนี้เมื่อผมวิ่งกลับมาหลังจากฟาร์มสักพักนะครับผมก็พบว่าลูกห่านตัวสีเหลืองนะครับมันได้โตเป็นลูกห่านตัวสีแดงแล้วทำไมอยู่ดีมาถึงมาตีผมล่ะซึ่งลูกห่านตัวสีแดงพวกนี้มันก็อาฆาตแค้นผมเหลือเกินนะครับผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสู้กับพวกมันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเราไปตีแม่มันก่อนวะแล้วมันเลยแค้นเลยก็ความสามารถของห่านตัวน้อยสีแดงพวกนี้นะครับมันมีความสามารถในการ spinning around the world นะครับผมซึ่งระหว่างที่มัน spinning นะครับจะเกิดฟ้าผ่าลงมาด้วยก็นี่เป็นตัวอย่างของฟ้าผ่าจากการที่ลูกห่านสีแดงโจมตีนะผมก็ระวังมันไปปั่นแถวที่ฐานกันด้วยนะครับอาจจะปั่นแล้วโดนฐานไฟไหม้จากการถูกฟ้าผ่าได้แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของกองพันแมงมุมของผมแน่นอนนะครับผมสำหรับลูกห่านแต่ละตัวในวันที่40ผมก็ยังคงใช้เวลาส่วนใหญ่กับการทะเลาะลูกห่านอยู่นะครับเพราะว่าลูกห่านมันมี2ฟองถูกไหมรอบนี้มันก็มีกันเยอะเหลือเกินหลังจากที่ทะเลาะกับลูกห่านเสร็จนะครับผมก็เลยกลับมาฟื้นเลือดที่ฐานก่อนนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่หมดนะครับมันก็ต้องตีกันต่ออีกสักพักเลยแหละในวันที่41ก็กิจวัตรประจำวันก็จะเป็นการทะเลาะกับลูกห่านเป็นหลักเลยนะครับในวันนี้และรอบนี้มันมาบุกใกล้ฐานผมด้วยโชคดีที่มีสายล่อฟ้าช่วยดูดซับสายฟ้าไม่ให้มันผ่านลงมาที่ฐานผมนะครับก็ฐานผมเลยรอดพ้นจากการถูกฟ้าผ่าแล้วไฟไหม้ฐานวอดวายนะครับแล้วผมก็ไล่หวนลูกห่านหมดวันเลยนะครับวันนี้ในวันที่42ผมก็ได้เริ่มโปรเจกต์ผักสวนครัวของผมแบบจริงๆจังๆทักซีนะครับหลังจากที่ผมกำจัดลูกห่านน่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าผมไม่เห็นพวกมันแล้วหมดแล้วมั้งจากนั้นผมก็ใช้เวลาส่วนที่เหลือในการฟาร์มทรัพยากรแถวๆบ้านนะครับไม่ได้ไปไหนไกลจนกระทั่งตอนกลางคืนนะครับผมที่ตัดต้นไม้แถวๆบ้านอยู่ก็ไอ้บอสกาดต้นไม้ก็ลุกขึ้นมาหวัดกับผมอีกแล้วนะครับผมก็มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะวันที่43ตอนเช้าก็รับมือกับเวฟหมาป่าที่เข้ามาบุกก่อนนะครับผมตกเย็นมาก็ทำผักสวนครัวที่ได้เริ่มโปรเจกต์นี้ไว้เวลาที่เหลือส่วนใหญ่ก็เป็นการฟาร์มทรัพยากรแถวฐานแล้วก็เข้ามานอนที่เต็นท์ตอนกลางคืนนะครับเพื่อฟื้นเลือดเพราะว่าเลือดลดไปเยอะเลยตอนที่เวฟหมาป่าบุกมาในวันที่44ก็รู้สึกว่าเหมือนผมจะลืมเล่าข้ามไปนะครับเพราะตอนนี้กองพันแมงมุมของผมมีแมงมุมพยาบาลมาเป็นพรรคพวกเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าถ้าใครยังจำเหตุการณ์ที่น้องเชสเตอร์ของผมพลีชีพเพื่อให้ราชินีแมงมุมสงบลงได้ในตอนนั้นนะครับผมได้เอาเนื้อไปป้อนแมงมุมพยาบาลที่เป็นลูกน้องของแมงมุมราชินีนะครับทำให้ผมนะครับสามารถได้แมงมุมพยาบาลมาเป็นแล้วก็ทำให้สามารถคราฟไอเทมที่เปลี่ยนแมงมุมธรรมดาให้กลายเป็นแมงมุมพยาบาลได้นะครับตอนนี้ผมก็มีแมงมุมพยาบาล2ตัวแล้วซึ่งความสามารถของแมงมุมพยาบาลก็คือทุกครั้งที่โจมตีจะทำการฮิลเพื่อนๆรอบตัวนะครับผมเดี๋ยวผมไปโชว์สกิลของน้องกันถ้าสังเกตเห็นว่ามีวงกระจายออกมารอบๆนะครับนั่นก็คือสกิลของน้องแมงมุมพยาบาลนั่นเองนะครับจะเป็นการฮิลยูนิตพันธมิตรรอบตัวในวงนั่นแหละครับผมก็ถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากนะครับก็จะทำให้กองทัพของผมนั้นแข็งแกร่งขึ้นไปอีกจากนั้นผมก็ใช้เวลาหลังจากตีแก๊งหมูเสร็จก็เป็นการฟาร์มส่วนใหญ่นะครับแถวฐานแล้วก็อยู่ที่ฐานในวันที่45ก็จะเป็นวันที่ผมไล่ขุดน้ำแข็งที่เหลือแถวบ้านให้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันใกล้จะละลายแล้วนะครับเพราะนี้ก็น่าจะเข้ากลางฤดูใบไม้ผลิแล้วต่อไปจะเป็นฤดูร้อนนะครับซึ่งฤดูร้อนน้ำแข็งพวกนี้จะละลายจนหมดสิ้นไปก็เลยต้องรีบไล่ขุดก่อนนะครับในวันที่46ผมก็พบว่าผักสวนครัวที่ผมได้ปลูกไว้มันโตหมดแล้วครับผมก็เลยจำเป็นจะต้องเริ่มจับนกมาเลี้ยงแล้วครับผมพอจับนกได้แล้วก็จะลืมสร้างกรงนกเพื่อเอาไว้ใส่นกไม่ให้บินหนีไปด้วยนะครับ
ในวันที่ 47 ก็สาเหตุที่จับนกมาเลี้ยงนะครับผมก็เพราะว่าอยากให้นกนะครับมันคอยทำเมล็ดพันธุ์ให้นั่นเองวิธีการนะครับนั่นก็คือเอาผลไม้ที่เราปลูกนะครับมาป้อนใส่ปากนกก็จะขี้ออกมาเป็นเมล็ดพันธุ์ให้เรานะครับเราก็สามารถเอาเมล็ดพันธุ์นี้ไปปลูกเป็นพืชที่เราต้องการซ้ำได้นะครับผมซึ่งช่วงเช้าส่วนใหญ่ผมก็ใช้เวลาหมดไปกับการทำพืชผักสวนครัวนะครับผมพอตกเย็นมานะครับก็เลยเอากิ่งไม้มาปลูกแถวบ้านแล้วก็เอาฟางมาปลูกแถวบ้านด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องเดินไกลเวลาต้องการทรัพยากรที่ต้องใช้จริงๆมันควรทำตั้งแต่ต้นเกมนะครับไอ้ตรงเนี้ยแต่ผมเพิ่งมาทำก็ผมลืมไปได้ไงวะวันที่ 48 ตอนเช้าก็วิ่งมาไล่ขุดน้ำแข็งนะครับเพราะว่าจะละลายหมดแล้วแหละตอนนี้ต้องรีบขุดก่อนจากนั้นก็ใช้เวลาที่เหลือหมดไปกับการสำรวจพื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจนะครับแล้วก็วิ่งสำรวจยันเช้าเลยนะเพราะตอนนี้ผมมีหมวกเหมืองแล้วที่สามารถให้แสงสว่างในตอนกลางคืนได้ดีกว่าคบเพลิงนะครับผมวันที่ 49 ผมก็วิ่งสำรวจจนมาเจอกับสิ่งปลูกสร้างที่แปลกตานะครับซึ่งมันคืออะไรผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีหีบให้เราเข้าไปค้นอยู่แล้วก็ไปดูกันว่ามีอะไรในหีบสมบัตินี้บ้างสิ่งที่พบก็คือคาถาไฟนะครับโอ้ก็น่าจะเป็นของดีนะครับก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันน่าจะได้ใช้ในอนาคตแล้วผมก็วิ่งไปเจอกับรอยเต็นท์ของบ้านวอลลัสนะครับผมซึ่งตัววอลลัสนี่นะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่เกิดในเฉพาะหน้าหนาวนะครับผมหน้าที่หลักก็คือล่ามันนั่นเองนะครับผมถ้าเราล่าวอลลัสแล้วโอกาสที่จะดรอปเขี้ยววอลลัสนั้นก็จะตกลงมาด้วยนะครับซึ่งเขี้ยววอลลัสนี้มีความสามารถในการเอาไว้ทำคาถาที่ทำให้เพิ่มความเร็วในการเดินสูงขึ้นถึง 25% เลยแต่ว่าหน้าหนาวที่ผ่านมานั้นผมไม่ได้มาล่านะครับผมก็แค่เตรียมตัวรับมือกับบอสเดี๋ยวผมก็แทบจะเรียกได้ว่าหมดฤดูหนาวแล้วก็ว่าได้แถมยังถูกมันตีบ้านทำให้ต้องใช้เวลาในการทำบ้านอีกช่างน่าเศร้าจริงๆชีวิตก็เลยไม่ได้มาล่านะครับก็เดี๋ยวฤดูหนาวหน้าเรามาล่าวอลลัสกันถ้าผมไม่ลืมนะแล้วก็มาเจอกับประตูหินที่มีรูปร่างแปลกตาซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันทำอะไรได้แล้วตอนนี้ผมมีความคิดอยากจะทำโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรอีกครั้งนะครับก็เลยใช้เวลาที่เหลือของวันในการไล่ทุบบ้านหมูนั่นเองแต่ก็อย่าลืมทุบเจ้าของบ้านด้วยนะครับวันที่ 50 วันนี้เป็นวันที่ผมใช้เวลาหมดทั้งวันไปกับการไล่ทุบบ้านหมูเพื่อกอบกู้โครงการบ้านหมูเอื้ออาทรเฟสที่ 2ทั้งวันมีแค่นั้นจริงๆครับในวันที่ 51 นี้ก็เป็นวันที่พระจันทร์จะเต็มดวงอีกครั้งนะครับผมซึ่งแน่นอนรอบนี้ผมจะไม่ยอมพลาดในการไปเอากอมเมอร์มาเลี้ยงเด็ดขาดผมก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ของทั้งวันครับหมดไปกับการฟาร์มเนื้อหมูนะครับผมก็เรียกได้ว่าทั้งวันจริงๆครับมีตรงไหนที่มีหมูผมวิ่งไล่ฟาดหมดเลยครับผมพอตะวันตกดินนะครับก็ดอกกอมเมอร์ก็จะเรืองแสงขึ้นมาในวันที่พระจันทร์เต็มดวงครับผมก็สามารถเก็บดอกไม้สีแดงนี้แล้วก็จะเห็นว่ามีกอมเมอร์บินมานะครับนี่คือน้องกอมเมอร์นะครับเป็นแมลงก็เพียงเท่านี้ผมก็สามารถเอาน้องกอมเมอร์ไปเลี้ยงที่ฐานได้แล้วนะฮะจากนั้นก็ได้แวะทุบบ้านหมูเพื่อปลุกแวร์ทิศขึ้นมาสู้กันครับจะได้ฟาร์มหางหมูได้แบบ 100%และในคืนนี้ก็มีเวฟหมาป่าด้วยนะครับแล้วผมก็ตีกับเวฟหมาป่ายันเช้าเลยในวันที่ 52 ผมก็ใช้เวลาส่วนใหญ่วิ่งกลับมาทิศฐานนะครับผมและนี่ก็คือวิธีการเลี้ยงน้องกอมเมอร์นะครับนั่นก็คือเอาดอกไม้สีแดงที่เก็บมาครับโยนไว้ที่ฐานแล้วตัวน้องกอมเมอร์ก็จะลอยไปตรงที่บริเวณที่ดอกไม้สีแดงอยู่นะครับผมแล้วก็นำต้นเบอร์รี่ที่ขุดมาในวันก่อนๆนะครับมาปลูกแถวบ้านจะได้ไม่ต้องไปหาเบอร์รี่ไกลนะครับโอ้เป็นไงล่ะจริงๆมันควรทำตั้งแต่วันแรกนะผมว่าในวันที่ 53 ตอนเช้าก็แวะปลูกต้นหินอ่อนที่ผมไปเก็บมานะครับเสร็จแล้วก็แวะเอาปุ๋ยมาใส่ต้นเบอร์รี่ให้มันโตนะครับผมและตอนนี้ก็ใกล้ถึงฤดูร้อนที่มันโหดร้ายกว่าฤดูหนาวแล้วครับผมก็เลยเตรียมตัวสร้างเครื่องดับไฟนะครับและก็ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับโปรเจกต์ผักสวนครัวนั่นเองนะครับในวันที่ 54 เป็นวันที่ผมใช้เวลาทั้งวันอยู่กับการทำผักสวนครัวของผมนะครับก็อยู่ที่ฐานทั้งวันเลยนะครับวันนี้ในวันที่ 55 ตอนนี้ใกล้ถึงฤดูร้อนอันแสนโหดร้ายแล้วผมก็เลยทำการสร้างเพิงไม้ไว้นะครับผมเพื่อเอาไว้ใช้นอนฟื้นฟูเลือดในตอนกลางวันแล้วก็เป็นอาการหลบร้อนไปในตัวผมก็มีโปรเจกต์จะทำการเลี้ยงผึ้งนะครับเพราะว่าน้ำผึ้งนั้นเป็นทรัพยากรสำคัญในการเอามาสร้างขนมที่เอาไว้ทำให้แมงมุมกลายเป็นแมงมุมพยาบาลนั่นเองก็เลยจำเป็นต้องออกไปหาจับผึ้งมาเลี้ยงกันแต่ว่าผึ้งที่ผมจับได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผึ้งสังหารนะครับไม่ใช่ผึ้งที่ผมต้องการก็เลยทำการสังหารมันตามชื่อแหละเอาเหล็กในมาแทนและก็เลยคิดว่าไหนๆก็ออกมาแล้วก็ขุดเบอร์รี่กลับไปปลูกที่บ้านกันดีกว่าตกกลางคืนก็วิ่งกลับมาถึงที่ฐานแล้วก็แวะปลูกเบอร์รี่ที่ไปทำการขุดมานะครับในวันที่ 56 ฤดูร้อนอันแสนโหดร้ายที่สุดของเกมนี้ก็ได้มาเยือนผมก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่ในการตัดต้นไม้แถวบ้านทิ้งนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตัด
ก็มีโอกาสที่ไฟจะไหม้ต้นไม้แล้วก็ลามไปทำให้บ้านผมเกิดความวอดวายได้นะครับเพราะว่าไอตัวเครื่องดับไฟมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งแมปนะครับผมมันครอบคลุมแค่บริเวณหนึ่งเท่านั้นและในฤดูร้อนนี้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนกองไฟนะครับมาใช้เป็นกองไฟที่ให้ความเย็นแทนความร้อนนั่นเองซึ่งหน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้เลยวันที่57ในช่วงเช้าผมก็ยังคงมีปฏิฐานที่จะทำโปรเจกต์เลี้ยงผึ้งอยู่นะครับก็เลยวิ่งมาจับผึ้งในตอนเช้านั่นเองและตัวเครื่องดับไฟที่มีความสามารถในการดับไฟในหน้าร้อนนี้ก็จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงด้วยนะครับเชื้อเพลิงก็คือพวกอาหารเน่านั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมเติมเชื้อเพลิงให้เครื่องดับไฟด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดความชิบหายได้นั่นเองและในหน้าร้อนนี้ก็อย่าลืมพกหินอุณหภูมิติดตัวกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันร้อนซึ่งหินอุณหภูมิก็ทำหน้าที่เหมือนตอนหน้าหนาวเลยครับเพียงแค่มันกลับกันจากให้ความร้อนเป็นให้ความเย็นแทนถ้าเราเอาไปยืนใกล้ๆกองไฟที่ให้ความเย็นนะครับในวันที่58นะครับรังผึ้งรังแรกที่ผมได้ทำการสร้างก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากนั้นผมก็วิ่งมาที่โซนทะเลทรายแถวบ้านนะครับเพื่อตามหาบอสตัวหนึ่งที่มีนามว่าบอสมดนั่นเองซึ่งบอสมดนี้นะครับจะมีบทบาทสำคัญในตอนหน้าร้อนมากเพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่ามันทิ้งนะครับเราก็จะเป็นต้องเอาของไปบูชามันเพื่อให้มันนะครับไม่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวซึ่งจะทำให้บ้านของเราพังนั่นเองและในช่วงหน้าร้อนโซนทะเลทรายก็จะมีพายุทรายแบบที่เห็นเลยครับทำให้ความสามารถในการเดินช้าลงนั่นเองเพราะว่าทรายมันเข้าตาผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันนะครับในการหาบอสมดที่ผมพูดถึงนั่นเองแต่ก็กลับมาเจอโซนที่เรียกว่าโซนโอเอซิสแทนนะครับผมซึ่งตรงนี้สามารถเอามาทำเป็นบ้านหลบร้อนในช่วงหน้าร้อนได้นะครับและตัวผมก็ยังคงไม่สามารถหาบอสมดเจอครับก็เลยต้องวิ่งกลับมาที่บ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิในร่างกายมันสูงมากเลยนะครับผมในวันที่59และนี่ก็คือความน่ากลัวของฤดูร้อนนะครับจะมีการสุ่มให้เกิดไฟไหม้ในรัศมีของหน้าจอผู้เล่นนะครับผมและนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้หน้าร้อนนี้มีความยากกว่าหน้าอื่นๆพอสมควรเลยผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันในการตามหาบอสมดนะครับแล้วก็มาเจอมันตอนที่มันตอนเย็นๆพอดีและเวลาที่เหลือก่อนที่บอสมดจะเริ่มอาละวาดเหลืออยู่ที่4นาทีกว่าๆนะครับผมก็นี่คือเลขนับถอยหลังครับทั้งหมดเวลาบอสมดก็จะเริ่มอาละวาดทำให้แผ่นดินไหวนั่นเองซึ่งมันก็เหลือมากพอนะครับผมก็เลยเลือกที่จะกลับฐานก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมร้อนในวันที่60นะครับตอนเช้าผมก็วิ่งมาหาบอสมดแต่เช้าเลยนะครับผมและนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพื่อนๆเห็นว่าพื้นดินมันยุบแบบนั้นนะครับนั่นก็คือพลังของบอสมดนั่นเองลองคิดสภาพตามนะครับผมถ้าผมยังอยู่ที่ฐานอยู่นี่ไอ้ที่พังนี้อาจจะกลายเป็นฐานผมแทนนะครับผมโชคดีที่วิ่งออกมาตั้งแต่เช้าก็เลยรอดจากไฮยานะนี่มาได้และเมื่อมาถึงบอสมดนะครับผมก็ไม่รีรอนะครับที่จะถวายหินอุณหภูมิให้มันเพื่อเป็นของเส้นไหว้นั่นเองผมคงไม่สู้กับบอสมดหรอกนะครับเพราะว่าเนื่องจากสภาพแวดล้อมมันค่อนข้างเสียเปรียบนะครับไหนจะพายุทรายไหนจะโอ้เยอะเลยฮะก็เลยเลือกที่จะถวายของเส้นไหว้แทนนั่นเองจากนั้นก็วิ่งกลับมาที่ฐานแบบร้อนๆเลยครับโอ้ร้อนโว้ยวันที่61พอว่างจากการตามหาบอสหมดแล้วก็เอาเวลามาฟาร์มหมูกันดีกว่านะครับผมก็ไอดงนี่แหละครับแหล่งฟาร์มหมูชั้นดีในตอนนี้เลยจากนั้นก็ไล่เก็บเบอร์รี่ที่ผมเอามาปลูกแถวฐานสักหน่อยนะครับโอ้โหผลประกอบการเบอร์รี่นี่สุดยอดไปเลยและด้วยความที่ผมนั้นมือลั่นอีกแล้วจึงทำให้เกิดสไปเดอร์วอลครั้งที่2แห่งโลก Don't Starve Together นะครับผมก็ทำไมมันมือลั่นง่ายจังวะและแน่นอนนะครับว่าวันนี้ทั้งวันหมดไปกับการสไปเดอร์วอลครั้งที่2แต่ผมยังเกือบตายจากเหตุการณ์สไปเดอร์วอลครั้งที่2ด้วยโชคดีที่มีน้องแมงมุมพยาบาลนะครับฮิวช่วยขึ้นมาไม่งั้นนี่น่าจะตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่62ก็เปิดวันด้วยการรับมือกับเวฟหมาป่าซึ่งเวฟหมาป่ารอบนี้มีหมาไฟด้วยนะครับพอมันตายก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นั่นเองลองคิดสภาพดูนะครับถ้ามันไปตายแถวฐานนี่น่าจะวอดวายพอสมควรเลยจากนั้นนะครับผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันนี้ในการฟาร์มทรัพยากรแถวฐานไม่ว่าจะเป็นแร่ไม้ฟางหินนะครับผมเอาหมดเลยแถวนี้แหละวันที่63ตอนเช้าก็ไล่หาขุดฟางเพื่อที่จะนำไปปลูกแถวที่บ้านนั่นเองจะได้ไม่ต้องเดินไกลแล้วก็วิ่งกลับมาที่ฐานแบบด่วนจีเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากๆนะครับผมพอหายร้อนแล้วก็นำฟางที่ได้ทำการขุดมาเริ่มปลูกแถวฐานนะครับผมแต่ว่ามันมืดก่อนครับก็เลยวางฟางทิ้งไว้แถวกองไฟแล้วก็ยืนผิงไฟแล้วก็ทำของไปเรื่อยนะครับผมวันที่64ตอนเช้าก็วิ่งมาทำการจับผึ้งเพื่อที่จะสร้างรังผึ้งหมายเลข2ขึ้นมานั่นเองและพอกลับมาถึงฐานก็เหมือนผมจะพบว่าผักสดพอที่ผมได้ปลูกไว้นั้นมันแห้งตายไปหมดแล้วนะครับผมโอ้โหนี่คือความร้อนขนาดผักแห้งตายคิดดูแล้วกันจากนั้นผมก็เพิ่งสังเกตได้ว่าของที่ผมวางทิ้งไว้ข้างๆกองไฟนั้น
มันติดไฟขึ้นมาเฉยเลยครับและประเด็นคือมันอยู่นอกรัศมีเครื่องดับไฟผมด้วยก็ทำให้ไอ้ของที่ผมกองไว้นั้นถูกเผาหมดสิ้นไปเลยรวมทั้งกองฟางที่ผมขุดมาในเมื่อวานด้วยโอเวนกรรมขุดมาอย่างเยอะวันที่ 65 ผมก็ได้ทำการนำหินอุณหภูมิ2ก้อนนะครับมาเส้นไหว้กับบอสมดเพื่อให้บอสมดสงบลงก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันและก็ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับการฟาร์มทรัพยากรแถวบ้านในวันที่ 66 ผมก็ได้เริ่มทำการปลูกบ้านหลังแรกของบ้านหมูเอื้ออาทรเฟสที่2นะครับผมซึ่งรอบนี้ผมสร้างแถวๆโซนบึงนะครับจะได้ไม่โดนแมงมุมไล่ตีหรือว่าโดนอะไรสักอย่างมาพังเหมือนเฟสก่อนนะครับผมซึ่งบ้านหมูเอื้ออาทรเฟสที่2นี้ผมก็สร้างไปทั้งหมด5หลังนะครับถ้าสร้างเยอะกว่านี้กลัวพวกหมูมันจะมีจำนวนเยอะแล้วมันจะ OP กว่าแมงมุมผมนะครับผมก็เลยต้องทยอยทำเป็นเฟสละ5หลังนะครับผมวันที่ 67 ช่วงเช้าก็มาจับพึ่งเพิ่มสักหน่อยจากนั้นก็วิ่งกลับฐานมาแบบร้อนๆซึ่งโอ้โหโคตรร้อนเลยครับตอนนี้และใช้เวลาที่เหลือของวันนี้หมดไปกับการตัดต้นไม้แถวบ้านนะครับวันที่ 68เก็บเบอร์รี่แถวบ้านในตอนเช้าเสร็จแล้วก็มาจับผึ้งเพิ่มจากนั้นก็ทำการสร้างรังผึ้งหมายเลข2ตอนเย็นก็แวะตัดต้นไม้แถวบ้านนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าในช่วงฤดูร้อนนี้ผมจะวิ่งอยู่แถวบ้านค่อนข้างบ่อยนะเพราะว่าอากาศมันร้อนทำให้การเล่นมันยากขึ้นนะครับถ้าเราออกไปไกลแล้วผมก็บอกเลยว่ามันเล่นยากกว่าหน้าหนาวอีกนะครับผมในวันที่ 69รังผึ้งหมายเลข1นะครับก็ตอนนี้มีน้ำผึ้งเต็มรังแล้วก็เลยทำเป็นต้องทำการเก็บน้ำผึ้งของเราที่เราข้างไว้นะครับและพอทำการเก็บน้ำผึ้งไอ้ผึ้งที่เราเลี้ยงไว้แม่งก็มาต่อยเราด้วยครับซึ่งก็งงว่ามันเป็นระบบอะไรวะเนี่ยเลี้ยงเองเก็บเองแล้วก็โดนต่อยเองอีกด้วยว่าแต่ก็แน่นอนนะครับว่าน้องในมุมผมจัดการให้เรียบร้อยจากนั้นก็ใช้เวลาที่เหลือของวันในการตัดต้นไม้แล้วก็ปลูกทดแทนที่ตัดด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวโดนบอสกัดต้นไม้ไล่หวดอีกและในวันนี้ก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวจากบอสมดครั้งที่2แล้วนะครับโอ้โหซึ่งผมโชคดีมากครับที่ไม่ได้อยู่แถวฐานไม่งั้นฐานผมพังอีกแล้วและในช่วงกลางคืนของวันนี้นะครับผมก็ใส่หมวกเหมืองมาทำการขุดแร่แถวบ้านนะครับผมวันที่ 70ก็ตอนนี้หมู่บ้านหมูเอื้ออาทรเฟสที่2เริ่มมีผู้อาศัยเข้ามาอยู่แล้วครับก็เลยแวะทักทายผู้อาศัยของเราสักหน่อยจากนั้นผมก็ได้ทำการเริ่มสร้างหมู่บ้านหมูเอื้ออาทรเฟสที่3ขึ้นมานะครับก็ตรงนี้จะสร้างห่างจากเฟส2สักเล็กน้อยนะครับผมให้มันรวมตัวง่ายเดี๋ยวเป็นก่อม็อบนะครับสำหรับเฟสที่3นี้ในวันนี้ผมสร้างได้แค่2หลังก่อนครับเพราะว่ามันใกล้เย็นแล้วก็ผมก็ร้อนมากนะครับตอนนี้ก็เลยกลับฐานก่อนดีกว่าวันที่ 71ฤดูร้อนผ่านพ้นไปฤดูใบไม้ร่วงก็แทนที่เข้ามาตัวผมก็ได้ใช้เวลาในตอนเช้าไล่ทุบบ้านหมูเพื่อทำโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรของผมนั่นเองก็เรียกได้ว่าไล่ทุบจนตะวันตกดินกันเลยนะครับและในค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงอีกแล้วก็จะมีแวร์พิกซึ่งแน่นอนนะว่าผมก็ต้องฟาร์มแวร์พิกเพื่อได้หางหมูแบบ 100% เต็มแน่นอนในวันที่ 72 นี้ผมก็ยังคงไล่ทุบบ้านหมูต่อไปนะครับเพื่อขยายโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรของผมจากนั้นก็วิ่งกลับมาถึงที่บริเวณฐานในตอนเย็นแล้วก็ทำการสร้างบ้านหมูเอื้ออาทรเฟสที่3เพิ่มและตัวเฟสที่3นี้ผมก็สร้าง5หลังเท่ากันกับเฟสที่2เลยนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้บริเวณเฟสที่3ให้ด้วยนะครับจะได้ดูแบบร่มรื่นนะครับผมวันที่ 73เปิดมาก็รับมือกับเวฟหมาป่าที่วิ่งมาบุกบ้านและประเด็นคือมันมีหมาไฟด้วยแล้วพอหมาไฟตายก็อย่างที่ทุกคนทราบนะว่ามันจะไฟไหม้แล้วก็จะลามไปที่บริเวณรอบข้างนะครับผมก็สูญเสียต้นไม้ที่ผมปลูกไว้รอบนอกไปโชคดีนะครับที่ในโซนในบ้านมีเครื่องดับไฟอยู่ก็เลยรอดมาได้แต่ต้นไม้ที่ผมเอามาปลูกไว้ก็โดนเผาไปเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงจากนั้นผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันนี้หมดไปกับการตัดต้นไม้นะครับผมวันที่ 74ในช่วงเช้าผมก็เริ่มทำโปรเจกต์บ้านหมูเอื้ออาทรเฟสที่4ขึ้นมานะครับผมรอบนี้ก็สร้างใกล้เคียงกับเฟส2แล้วก็เฟส3เลยแล้วก็เสียเวลาทักทายกับลูกบ้านสักแป๊บนะครับผมในเฟสที่4นี้ผมสร้างได้ไปเพียง4หลังก่อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือในของวันปลูกต้นไม้ให้เฟสนี้นะครับเพื่อให้มันดูร่มรื่นแล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับผมวันที่ 75 นี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมจะลงไปสำรวจที่โลกใต้ดินนะครับหรือว่าเรียกว่าถ้ำนั่นเองก็เลยทำการทุบหินที่เป็นประตูสู่ปากถ้ำนะครับผมและสาเหตุหลักๆที่ผมลงมานะครับนั่นก็เพื่อเด่นดอกไม้แสงสว่างนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าจะเอาไปใส่เป็นเชื้อเพลิงให้หมวกเหมืองนั่นเองผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันในการสำรวจแล้วก็เน้นเก็บดอกไม้แสงสว่างและพอกลับขึ้นมาบนพื้นดินนะครับก็พบว่าแมงมุมทั้งหมดที่ผมได้ควบคุมไว้ได้เสียการควบคุมไปแล้วและตอนนี้มันกำลังลุมตีน้องเชสเตอร์ของผมนะครับเวรกรรมสงสารน้องที่หายเลยและก็แน่นอนนะครับว่าน้องเชสเตอร์ของผมต้องพีชีพอีกแล้วน่าสงสารมากนะครับน้องเชสเตอร์ชีวิตผมก็เลยรีบวิ่งกลับมาที่ฐานนะครับเพื่อเอาเนื้อไปป้อนเพื่อควบคุมแมงมุมใหม่อีกครั้ง
โดยเฉพาะแมงมุมพยาบาลที่ผมอุตส่าห์ปั้นมากับมือนี่ห้ามปล่อยไปเด็ดขาดนะครับแล้วพอจะวิ่งกลับฐานนะครับก็พบว่ามีบอสที่มีนามว่าบอสหมียักษ์อยู่แถวบ้านซึ่งผมเห็นว่าบอสหมียักษ์นั้นไม่โจมตีผมก่อนแล้วก็ไม่ทำร้ายกันก่อนนะครับก็เลยเลือกที่จะปล่อยผ่านไปเพราะว่าผมคิดว่าผมคงสู้มันไม่ได้นะครับผมก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละดีแล้ววันที่76ก็ช่วงเช้าส่วนใหญ่จะหมดไปกับการเก็บเบอร์รี่ที่ฐานนะครับแล้วก็ปลูกเบอร์รี่ที่ขุดมาด้วยและเวลาที่เหลือในตอนเย็นก็ใช้หมดไปกับการขุดตอไม้แถวบ้านแล้วก็ตัดต้นไม้นะครับผมวันที่77ผมก็ได้วิ่งมาจากฐานนะครับเพื่อมาสำรวจบริเวณที่เรียกว่าโซนบึงซึ่งโซนบึงนี้เป็นโซนบึงแหล่งที่2ที่ผมพบเจอในเกมนี้นะครับและผมรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าโซนบึงแรกพอสมควรก็เรียกได้ว่าใช้เวลาเกือบจะทั้งวันของวันนี้เลยหมดไปกับการสำรวจโซนบึงใหญ่และก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าโซนบึงนะครับในตอนเย็นจะมีการตะลุมบอลกันเกิดขึ้นก็นี่คือภาพของการตะลุมบอลที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับและพอตะวันตกดินผมก็ใส่หมวกเหมืองวิ่งสำรวจเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าผมยังสำรวจไม่หมดมันใหญ่จริงๆนะครับโซนบึงเนี่ยตอนเช้าของวันที่78ก็หลังจากที่เมื่อคืนผมใส่หมวกเหมืองวิ่งสำรวจนะครับผมก็มาพบกับโซนที่เรียกว่าโซนทะเลทรายแหล่งที่2อีกแล้วนะครับผมและในโซนทะเลทรายแห่งนี้นะครับก็มีบ่อลาวาด้วยถ้ามีบ่อลาวานั่นก็หมายความมันจะมีบอสที่เป็นแมงปอด้วยนะครับแมงปอหรือเปล่าหรือแมงวันวะหัวเขียวๆแบบนี้พาโดโตผมไม่รู้ว่ามันเรียกแมงอะไรนะครับแต่ว่าเห็นในชื่อมันเรียกว่าดักกอนไฟก็แมงปอดิดักกอนไฟใช่ไหมก็แน่นอนนะครับว่าผมจะไม่ยุ่งกับบอสปล่อยมันไปนะครับมันไม่ได้ตีเราก็ปล่อยมันไปเถอะเนาะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีรังหมาป่าในโซนนี้ด้วยครับแน่นอนว่าผมทุบแน่นอนครับไอ้พวกนี้มันตีเราก็ต้องตีมันคืนนะครับผมและก็ใช้เวลาที่เหลือของวันในการวิ่งกลับฐานนะครับผมแล้วก็วิ่งกลับมาถึงฐานตอนมืดตึ๊บเลยนะครับในวันที่79นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับที่ฐานนะครับไม่ได้ไปไหนเลยส่วนใหญ่จะเน้นการเอาเบอร์รี่หรือว่ากิ่งไม้หรือว่าฟางที่ขุดมานะครับมาปลูกแล้วก็ปลูกต้นไม้ทดแทนแถวๆโซนบ้านหมูอาทรนะครับมีแค่นี้จริงๆวันนี้วันที่80ตอนเช้าก็เน้นไล่ขุดฟางนะครับตกเย็นมาก็เอาฟางที่ขุดในตอนเช้ามาปลูกใกล้ๆฐานนะครับผมจะได้ไม่ต้องเดินไกลนั่นเองวันที่81ผมก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับการขุดฟางแล้วก็ขุดกิ่งไม้เพื่อมาปลูกใกล้ๆบ้านนะครับผมแล้วก็ตัดต้นไม้แถวบ้านแล้วเอาเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้นะครับไปปลูกแถวบ้านหมูเอื้ออาทรช่วงนี้พยายามจัดฐานให้มันดูเป็นระเบียบอยู่นะครับผมวันที่82ด้วยความที่ผมนั้นอยากจะตกแต่งบ้านให้มันสวยงามนะครับก็เลยเลือกที่จะวิ่งมาขุดพื้นหินกระเบื้องแบบนี้นะครับไปปลูกที่บ้านไม่ใช่ไปปลูกเอาไปแทนพื้นที่บ้านนะครับผมพอขุดเสร็จนะครับก็วิ่งกลับมาที่ฐานแล้วก็ปูพื้นกระเบื้องที่ผมไปขุดมานั่นเองวันที่83ในตอนเช้าก็แวะมาทักทายลูกบ้านหมูเอื้ออาทรเฟสที่3สักพักนะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าได้รับการต้อนรับจากลูกบ้านเป็นอย่างดีวิ่งมาหาทันทีเลยนะครับโอ้โหและก็ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับการตัดต้นไม้แล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูกแถวบริเวณบ้านหมูเอื้ออาทรนะครับวันที่84ตอนเช้าก็แวะทักทายกับลูกบ้านนะครับแต่ว่ารอบนี้เป็นเฟสที่2แทนหรือเฟส2หรือเฟส3เฟส2สิใช่เฟส2ก็ทักทายกันดีนะครับผมเหมือนเดิมจากนั้นก็วิ่งลงมาที่บริเวณนี้นะครับเพื่อขุดกระเบื้องไปทำปูพื้นที่บ้านนะครับผมเพื่อให้บ้านผมมันสวยงามนั่นเองแล้วก็ได้พบกับต้นไม้ที่มีเขาเรียกว่าไงดวงตาโผล่มาตามพื้นมันคือต้นอะไรครับเนี่ยแน่นอนนะว่าผมก็ทุบมันทิ้งไม่ต้องห่วงและก็ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับการขุดกระเบื้องนะครับผมวันที่85นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่วิ่งกลับมาจากการขุดกระเบื้องพอถึงฐานแล้วก็ทำการแต่งบ้านทั้งวันเลยนะครับผมวันนี้เป็นวันแห่งการแต่งบ้านที่แท้ทรูของผมเลยนะครับแล้วก็รับมือกับเวฟหมาป่าในตอนเย็นนะครับผมก็พยายามล่อมันออกมาให้ไกลๆบ้านนะครับจะได้ไม่เผาบ้านผมอีกรอบวันที่86ตอนเช้าก็ใช้เวลาในการแต่งบ้านเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นมีเวฟหมาป่ามาก็ยังแต่งไม่เสร็จนะครับและก็ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับการไล่เก็บของแล้วก็จัดของนะครับให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยและมาจัดอะไรตอนจะหมด Challenger เนี่ยครับจะครบ100 วันแล้ววันที่87นะครับในตอนเช้าผมก็ได้วิ่งมาทำการขุดสุสานนะครับผมก็ไล่ขุดสุสานแถวนี้หมดเลยก็ระวังด้วยนะครับเวลาขุดสุสานมันจะลดค่าสติแต่โชคดีที่ผมสติเต็มอยู่นะครับก็เลยกล้าขุดแล้วก็มาเจอกับโต๊ะกุหลาบที่ผมค่อนข้างคาใจนะครับว่ามันทำอะไรได้ก็เลยเลือกที่จะใช้ค้อนทุบนะครับผมแต่ว่าจะทุบไปกี่ครั้งหรือว่าทุบนานแค่ไหนมันก็ไม่พังสักทีนะครับผมก็เลยเลิกทุบและรำคาญแม่งปล่อยไว้อย่างนี้แหละพอพระอาทิตย์ตกดินก็เลยใส่หมวกเหมืองเพื่อวิ่งสำรวจแล้วก็ไล่เก็บทรัพยากรบริเวณแถวนี้นะครับผมวันที่88ในช่วงเช้าก็ไล่ขุดแร่นะครับโดยเฉพาะแร่ทองรู้สึกว่าช่วงนี้ที่บ้านผมจะเริ่มขาดทองนะครับก็เลยต้องกลับมาขุดทองอีกรอบแล้วก็ทำการไล่ทุบบ้านหมูนะครับเพื่อเอาไปสร้างบ้านหมูเอื้ออาทรแถวบ้านผมนั่นเอง
และก็ใช้เวลาที่เหลือของวันนี้นะครับหมดไปกับการไล่ทุบบ้านหมู เพื่อนำวัสดุไปสร้างบ้านหมูเอื้ออาทรในบริเวณบ้านผมนั่นเองนะครับผมวันที่ 89 ในตอนเช้าก็พยายามวิ่งกลับฐานนะครับผมแล้วก็วิ่งกลับมาถึงบริเวณที่ฐานตอนเย็นๆพอดีพอกลับมาถึงบริเวณฐานนะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากบรรดาลูกบ้านหมูเอื้ออาทรที่ผมสร้างให้พวกเขานั่นเองก็แน่นอนว่าเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับผมลูกบ้านนี่วิ่งออกมากันเรียกได้ว่าโอ้โหหลายบ้านมากเลยครับอะไรจะรักกันขนาดนั้นพอหลังจากเคลียร์ปัญหากับลูกบ้านเสร็จแล้วก็สร้างบ้านหมูเอื้ออาทรเพิ่มเฟสละหลังนะครับผมในวันที่ 90 นี้นะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 91 ถูกไหมก็จะเป็นวันที่ฤดูหนาวได้มาเยือนอีกครั้งก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้ผมได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันในการเตรียมตัวรับมือกับฤดูหนาวอันโหดร้ายที่จะมาเยือนผมในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งการฟาร์มของแน่นอนนะครับวันนี้วันที่ 91 ฤดูใบไม้ร่วงก็ผ่านพ้นไปแล้วก็มาเยือนอีกครั้งนะครับสำหรับฤดูหนาวแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวนะครับผมก็เลยมีหิมะสลับกับฝนตกอย่างที่เห็นกันเลยนะครับผมก็ได้เดินทางลงมาที่บ้านหมูเอื้ออาทรนะครับเพื่อดูความเป็นอยู่ของลูกบ้านว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับในฤดูหนาวนี้ก็แน่นอนนะครับว่าลูกบ้านก็ออกมาต้อนรับผมเป็นอย่างดีและในคืนนี้นะครับก็เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงผมจึงใช้เวลาที่เหลือของวันวิ่งไปให้ไกลที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปล่าวอลลัสกันดีกว่าแต่ถ้าว่าก็มาหนาวก่อนนะครับก็เลยจำเป็นต้องตั้งแคมป์ไฟเพื่อผิงไฟแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิให้อุณหภูมิของเรานั่นเองในวันที่ 92 พอเช้าแล้วผมก็วิ่งตรงไปที่แคมป์ของวอลลัสเลยนะครับผมแล้วก็พบกับวอลลัสที่กำลังเดินลาดตระเวนอยู่กับหมาป่าน้ำแข็ง2ตัวแล้วก็วอลลัสตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับผมก็แน่นอนครับว่าได้เกิดการปะทะกันและด้วยความที่ขาเยอะกว่าของจำนวนกองพันแมงมุมผมนะก็สามารถเอาชนะวอลลัสได้อย่างง่ายดายแต่เพราะว่าคนที่มันดวงซวยอย่างผมนะครับก็ไม่ได้ของที่ผมตามหานะครับอย่างหมวกของวอลลัสหรือว่าเขี้ยวของวอลลัสนะครับซึ่งจุดประสงค์หลักของการล่าวอลลัสผมต้องการ2ชิ้นนี้นะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้อีกแล้วแต่แล้วผมก็นึกได้ว่าแคมป์ของวอลลัสมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2แคมป์นะครับผมก็เลยขึ้นไปจัดการอีกแคมป์หนึ่งทันทีและในที่สุดพระเจ้าก็ได้เห็นใจคนแบบผมนะครับจึงได้ส่งเขี้ยววอลลัสที่ผมต้องการมาให้ก็เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับพระผู้เป็นเจ้าและผมก็ได้ทำการตั้งแคมป์ไฟเล็กๆนะครับเพื่อบรรเทาความหนาวสำหรับค่ำคืนนี้วันที่ 93 ก็เป็นวันที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการวิ่งกลับมาที่ฐานนะครับก็เรียกได้ว่าวิ่งไปครึ่งวันกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้ทำการสร้างไม้เท้าเดินทางนะครับผมซึ่งเป็นไม้เท้าที่มีความสามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ทั้งหมด 25% นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นของที่ต้องมีเลยนะครับในเกมนี้ใช้คำว่าต้องมีเลยแต่ผมก็กว่าจะได้มาใช้งานครับก็แทบจะเรียกได้ว่าเกือบจะหมด Challenger 100 วันแล้วนะครับผมและก็ใช้เวลาที่เหลือของวันนี้อยู่ที่ฐานนั่นเองนะครับผมและในระหว่างที่อยู่ที่ฐานนั้นผมก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยครับนั่นก็คือเสียงก็แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่ผมได้ยินเสียงนี้ก็ตกใจชิบหายนะครับผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งออกมาจากฐานให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่ามันคือเสียงของบอสเดียคอปนั่นเองนะครับผมเพราะถ้ามันเกิดบริเวณฐานผมนี่รับรองว่าฐานผมโดนมันทุบเละแน่นอนนะครับผมแล้วผมก็ไม่อยากให้จบ100 วันไปกับการถูกทุบฐานอีกแล้วก็เลยเลือกที่จะรีบวิ่งออกมาจากฐานให้เร็วที่สุดนั่นเองโดยผมได้ทำการวิ่งมาที่บริเวณโซนบึงซึ่งเป็นโซนบึงใหญ่นะครับผมเพื่อที่จะล่อบอสเดียคอปมาที่ตรงนี้เพื่อตีกับพวกหนวดพวกเมิร์มที่อยู่ในโซนบึงนี้นั่นเองแต่ว่าพอผมวิ่งมาถึงนะครับผมก็ไม่พบว่ามีเสียงคำรามของบอสเดียคอปอีกแล้วแล้วผมก็ได้ทำการจุดแคมป์ไฟเพื่อรอดูนะครับว่าตอนเช้าบอสจะโผล่มาไหมแต่ว่าผมก็รอจนเช้าบอสก็ยังไม่โผล่มานะครับผมวันที่ 94 ก็หลังจากที่รอบอสเดียคอปจนเช้าแล้วก็ยังไม่มาผมก็เลยเลือกที่จะลองวิ่งกลับไปทางเดิมที่ผมวิ่งมานะครับเพื่อดูว่าบอสมันไปสปอนตรงไหนนะครับหวังว่าคงไม่ใช่ที่บ้านผมแล้วกันแต่ถ้าว่าผมก็ได้วิ่งกลับมาตามทางที่ผมได้วิ่งไปเมื่อคืนนะครับแต่ว่าก็ไม่เจอเงาของบอสเดียคอปเลยแถมพวกโซนบ้านหมูเอื้ออาทรก็ยังอยู่ดีก็แสดงว่าไม่ได้มีบอสโผล่แถวนี้เหรอผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไรแต่เอาเป็นว่ามันไม่เกิดมาที่ทางผมก็พอใจแล้วถือว่าช่างมันแล้วกันนะครับและผมก็ได้ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับการทำของแล้วก็ตัดต้นไม้นะครับวันที่ 95 ด้วยความคาใจนะครับก็เลยลองทำการสำรวจเส้นทางเดิมที่วิ่งตอนนั้นอีกรอบแต่ก็ยังไม่เจอบอสเดียคอปนะครับแต่ว่าเจอกองเวฟหมาแทนพอตีกับเวฟหมาเสร็จก็วิ่งเส้นทางเดิมต่อนะครับเพื่อสำรวจดูว่าบอสมันอยู่ไหนวะแต่ว่าผมวิ่งไปจนถึงโซนบึงใหญ่ทะเลาะกับเมิร์มกับหนวดที่อยู่แถวนั้นแล้วก็ยังไม่เจอบอสนะครับผมเลยตัดสินใจที่จะวิ่งกลับแต่แล้วผมก็ได้พบกับบอสเดียคอปที่กำลังถล่มกองพันหมูที่อยู่บริเวณ
ต้นเบอร์รี่นะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงและที่สำคัญคือตอนนี้เลือดมันเหลือน้อยมากนะครับผมมันไปตีใครมาวะด้วยความที่ว่าตอนนี้มันก็ใกล้มืดแล้วนะครับผมก็เลือกที่จะไม่สู้กับบอสในตอนนี้เลือกที่จะกลับฐานไปเพื่อเตรียมตัวก่อนแล้วก็สร้างเกาะสร้างบวกที่มันดีกว่านี้หน่อยนะครับมาจัดการมันในพรุ่งนี้เช้ากันในวันที่96เช้ามาผมก็รีบทำการจ้างแมงมุมเพิ่มนะครับเพื่อให้แมงมุมนั้นมีจำนวนเยอะที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถมีได้นะครับไปซัดกับไอเวนบอสเดียคอบนะครับผมแล้วก็ทำการซ้อมมือกับลูกบ้านนะครับผมอันนี้น่าจะเฟส 2นะครับลูกบ้านพวกนี้และเมื่อผมพร้อมแล้วก็ทำการใส่หมวกเกาะแล้วก็ใส่ชุดเกาะนะครับผมและนี่ก็คือการล้างแค้นของผมกับไอ้บอสเวนนี่ที่มันถล่มบ้านผมในรอบก่อนและด้วยความ OP ของบอสเดียคอบเหมือนเดิมครับที่ตีแล้วติดน้ำแข็งแถมเป็น AOE ด้วยก็ทำให้แมงมุมของผมนะครับพีชีพไปหลายตัวเลยแต่ด้วยความที่เลือดมันเหลือน้อยนะครับผมก็เลยสามารถเอาชนะมันได้ในที่สุดเย้และนี่ก็คือจำนวนแมงมุมที่เหลือของผมนะครับเหลืออยู่5 หน่อนะครับผมจากตอนแรกไม่รู้กี่10 ตัวไม่อยากจะคิดสภาพเลยถ้าบอสเดียคอบเลือดเต็มนี่ผมทำไงดีวะครับจากนั้นผมก็ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับการนอนฟื้นเลือดขึ้นมาคืนนะครับผมแล้วก็ฟื้นค่าสติด้วยรู้สึกว่าจะเหลือน้อยเหลือเกินวันที่97ก็ส่วนใหญ่ของวันนี้จะเป็นการจ้างแมงมุมเพิ่มนะครับในตอนเช้าเอามาแทนแมงมุมที่เสียสละไปกับการต่อสู้ที่ผ่านมาแล้วก็วิ่งลงมาเจอบอสหมียักษ์กำลังนอนหลับป่วยนะครับผมซึ่งเราก็ต้องปล่อยให้เขาหลับต่อไปนะครับการปลุกคนที่นอนอยู่เป็นบาปนะครับผมทุกคนจำไว้และการปลุกบอสที่นอนหลับอยู่ก็จะเป็นบาปกว่านะครับผมซึ่งไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับปล่อยเขานอนหลับไปละดีแล้วจากนั้นผมก็ได้ทำการยัดคุกกี้เพื่อเพิ่มกองพันแมงมุมพยาบาลขึ้นมาครับรอบนี้จะได้เห็นกองทัพแมงมุมพยาบาลของผมแบบโคตรเยอะนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาของตอนกลางคืนอยู่ที่ฐานนะครับผมและนี่ก็คือภาพเหตุการณ์การเสียสละครั้งที่3ของน้องเชสเตอร์ของผมนะครับทำไมชีวิตน้องมันน่าสงสารขนาดนี้ครับคุณผู้ชมวันที่98ก็เป็นวันที่ผมได้วิ่งออกมาจากฐานนะครับใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยแต่โชคดีที่มีไม้เท้าเดินทางนะครับทำให้การเดินทางนั้นมาถึงบริเวณแคมป์วอลัสในช่วงเย็นพอดีเมื่อมาถึงที่แคมป์วอลัสนะครับก็แน่นอนว่าทำการจัดการกับแก๊งของเขานะครับผมเพื่อหาของนั่นเองและแน่นอนนะครับว่ารอบนี้ก็ไม่ได้โชคดีเหมือนรอบที่แล้วเพราะไม่ได้ของดอกที่ต้องการสักอย่างตกกลางคืนก็เลยตั้งแคมป์เพื่อบรรเทาความหนาวของค่ำคืนนี้วันที่99ก็วิ่งออกมาจัดการวอลัสอีกแคมป์นะครับผมและในรอบนี้นะครับพระเจ้าก็ได้ใจดีกับผมอีกแล้วผมได้หมวกวอลัสมาใช้งานนะครับผมก็แน่นอนนะครับว่ามันได้ช้าไปเปล่าวะวันที่99แล้วนะเว้ยพรุ่งนี้ก็อีกวันเดียวก็จบชาเลนเจอร์นี้แล้วบ้ามาทำไมตอนนี้และก็ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับการพยายามวิ่งกลับฐานนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงนะครับหาวก่อนก็เลยต้องจุดแคมป์เล็กๆนอกฐานอีกแล้ววันที่100หรือก็คือ Last Day on Challenger วิ่งกลับมาถึงบริเวณโซนบ้านหมูเอื้ออาทรก็ทักทายลูกบ้านตามภาษาเจ้าบ้านที่ดีนะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าผมวิ่งทักทายทั้ง3เฟสเลย2 3 4ไล่ไปเลยครับแล้วก็ใช้เวลาหมดที่เหลือของวันนี้หมดไปกับการวิ่งเล่นนะครับผมเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงๆนะครับมันเป็นวันสุดท้ายของ Challenger นี้แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูมาจนจบนะครับผมยอมรับเลยว่าขอบคุณมากนะครับถ้าใครดูที่ดูตั้งแต่วันแรกแล้วดูจนจบนี่ขอบคุณแบบจากใจเลยครับก็ตอนนี้ช่องของผมก็เรียกได้ว่าใกล้ถึง 1,000 Subscribe แล้วนะครับผมก็ฝากช่วยกันกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ตัวผมจะได้เงินจาก YouTube แล้วก็จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเพิ่งเคยทำพวกคลิปแบบยาวๆแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยถือว่าเป็นความท้าทายแล้วก็ความแปลกใหม่สำหรับตัวเองพอสมควรก็ถ้ามันผิดพลาดประการใดหรือว่ามีอะไรที่มันตกหล่นไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับและสัญญาว่าในครั้งหน้าจะทำให้มันดีขึ้นอย่างแน่นอนหรือว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปนี้หรือว่าชอบแนวนี้ครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับเพื่อผมจะได้มาอ่านแล้วก็สัญญาว่าจะตอบทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์แน่นอนนะครับผมสัญญาเลยว่าตอบทุกเมนต์แน่นอนและในอนาคตนะครับถ้าช่องของผมถึง 1,000 Subscribe และสามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้ผมตั้งใจจะเปิดระบบสมาชิกนะครับผมแล้วก็ให้คุณผู้ชมมาสมัครสมาชิกกันซึ่งสมาชิกนะครับก็จะมีสิทธิพิเศษในการเล่นเกมกับผมนั่นเองนะผมซึ่งเกมที่ผมจะเล่นก็เป็นเกมประมาณนี้ครับอย่าง Don't Starve Together หรือไม่ก็ Core Keeper หรือไม่ก็ Valheim อะไรประมาณนี้ครับเป็นเกมที่แบบเน้นเอาชีวิตรอดด้วยกันในเกมก็ถ้าใครสนใจก็
ช่วยกันกดซับให้ด้วยนะครับขอบคุณครับและก่อนที่คลิปนี้จะปิดตัวลงผมก็มีความสงสัย1ข้อนะครับที่ผมอยากรู้มากนั่นก็คือ ระหว่างผมกับราชินีแมงมุมถ้าผมเลือกที่จะตีราชินีแมงมุมนั้นจะเลือกช่วยผมหรือว่าช่วยมันนะครับก็มาดูกันว่าทฤษฎีนี้จะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวพอในเกมเช้าแล้วผมก็จะวิ่งไปซัดราชินีแมงมุมนะครับแล้วมาดูกันว่าผลทดลองนี้จะเป็นยังไงก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับนอกจากขอบคุณจริงๆนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปสวัสดีครับ